ครับ งั้นวันนี้เราเริ่มกันเลยนะครับอ่าโอเค ก็สวัสดีทุกท่านนะครับแฟนเพจนะครับแล้วก็อ่าพี่ๆน้องๆนะครับที่อาจจะได้เห็นคลิปนี้ในภายหลังจากที่เราไลฟ์สดนะฮะไปแล้วนะครับในโฆษณาหรือในที่ใดๆก็ตามนะครับโอเคผมก็กฤษไทยคีรูมนะครับก็เป็นแอดมินเพจแล้วก็เป็นวิทยากรเป็นผู้ก่อตั้งเพจ Thai Clean Room HVAC Training Center นะครับซึ่งก็เกี่ยวกับตรงชื่อเลยครับเกี่ยวกับระบบ Clean Room ระบบปรับอากาศระบายอากาศระบบควบคุมความชื้นนะครับ Clean Room ก็คือห้องที่มีการควบคุมเชื้อนะครับห้องสะอาดควบคุมเชื้อควบคุมอนุภาคควบคุมการปนเปื้อนต่างๆนะครับก็ตรงชื่อเลยนะครับนั่นคือห้อง Clean Room เนาะนี่คือเพจเราก็เป็นเพจที่ทำหน้าที่เทรนนิ่งนะครับแล้วก็แชร์ในเรื่องขององค์ความรู้ต่างๆที่เป็นประโยชน์นะครับที่เป็นพื้นฐานที่จะใช้ในระบบ Clean Room นะครับโอเคทีนี้วันนี้เรามาคุยเรื่องอะไรกันนะครับครั้งที่แล้วเนี่ยเราคุยในเรื่องของอ่าแชร์ในเรื่องของการเรียนรู้ระบบนะครับปรับอากาศระบายอากาศใช่ไหมครับวิศวกรรมทางด้านนี้ว่าขั้นตอนโดยภาพรวมเนี่ยต้องศึกษาอะไรกันบ้างต่างๆโอเคละวันนี้ก็อ่าเราก็จะมาพูดในส่วนของท็อปิกอ่าของวันนี้ก็คือ Clean Room Auditor Part Time คืออะไร ตัวนี้ Clean Room Auditor Part Time ก็คือว่าตัวระบบ Clean Room เนี่ยนะครับเราก็จะต้องมีการตรวจสอบถูกไหมครับเวลาเราออกแบบเสร็จนะครับติดตั้งเสร็จแล้วนะครับอ่าในช่วงท้ายเนี่ยเราก็จะต้องมีการตรวจสอบตรวจงานต่างๆนะครับก่อนที่จะทำการเอ่อทดสอบไปจ้างนะครับ Third Party หรือบริษัทที่3มาทดสอบอ่าประสิทธิภาพของ Clean Room นะครับแต่ก่อนจะจ้างบริษัทที่3มาเนี่ยมันจะต้องมีกระบวนการและขั้นตอนที่จะต้องตรวจสอบเอาล่ะอาจจะมีการควบคุมโครงการแล้วก็ตรวจงานกันมาตั้งแต่ต้นและจนถึงปลายทางละเพียงแต่ว่าในวันเนี้ยเรามาพูดถึงช่วงที่เป็นช่วงการตรวจไฟนอลนะครับนะฮะอ่าที่อ่าลูกค้าหรือทางผู้ว่าจ้างเนี่ยนะครับเจ้าของโครงการเนี่ยอาจจะมีความต้องการที่จะเอ่อมีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเข้าไปร่วมนะครับตรวจรับแล้วก็ไปร่วมตรวจสอบว่าโดยองค์รวมแล้วเนี่ยระบบเรียบร้อยดีไหมนะครับเอ่อมีคำแนะนำอะไรไหมข้อหารืออะไรไหมตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการตรวจเพื่อ make sure นะครับภาพรวมก่อนที่จะให้บริษัทที่3หรือบริษัท third party เนี่ยเข้ามานะครับทำการทดสอบ performance หรือประสิทธิภาพของห้อง clean room นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปลงดีเทลกันอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะก็ชื่อก็ตรงไปตรงมาเลยครับบริการร่วมตรวจรับ clean room หลังการติดตั้งนะครับคือไงก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีออปชันที่ว่าลูกค้าเนี่ยนะครับหรือเจ้าของโครงการเนี่ยที่เป็นโรงงานอุตสาหกรรมนะอ่าเนี่ยนะสามารถที่จะพูดคุยกันกับเราเนี่ยให้เราเข้าไปตั้งแต่ต้นเลยก็ได้นะครับให้ทางผมเนี่ยเข้าไปตั้งแต่ต้นเลยก็ได้นะครับเพื่อไปให้คำแนะนำต่างๆนะครับเพียงแต่ว่าในรูปแบบวันเนี้ยเราจะโฟกัสกันที่งานตอนท้ายแล้วนะครับที่จะเข้าไปแบบสักครั้ง2 ครั้งหรือไม่เกิน3เนี่ยนะครับเพื่อที่จะเอ่อ ตรวจรับคล้ายๆกับเวลาเราจะส่งบ้านตรวจรับบ้านตรวจรับคอนโดมิเนียมจากโครงการเราก็จะต้องทุกวันเนี้ยมันก็จะมีบริการให้คนไปตรวจเอ่อให้วิศวกรหรือผู้ที่ทำหน้าที่ตรวจเนี่ยไปตรวจให้เราก่อนซึ่งเราจ้างมาเองถูกไหมครับเออไปตรวจก่อนว่าเราอาจจะไม่มีความรู้ในส่วนของวิศวกรรมหรือการก่อสร้างหรือสถาปัตย์ต่างๆเนี่ยเราก็จ้างเนี่ยเอ่อผู้ตรวจสอบเนี่ยนะครับที่เขารับตรวจสอบฟรีแลนซ์เนี่ย เข้ามาตรวจนะครับโดยค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้สูงมากนะครับเมื่อเทียบกับมูลค่าของบ้านแล้วก็สิ่งที่เอ่อจะเป็นประโยชน์กับเรานั่นเองนะครับเพราะว่าบ้านมันมูลค่าเยอะค่าตรวจอาจจะอยู่ในหลักไม่เท่าไหร่นะครับอาจจะหลักพันหรือเต็มที่ก็ไม่เกิน10,000ประมาณอย่างนั้นนะถ้าไม่ได้ใหญ่มากเพราะฉะนั้นแต่บ้านเนี่ยราคาสูงการที่เราจ้างคนเข้ามาตรวจเนี่ยนะครับมันก็มีความแบบสบายใจมีความเชื่อมั่นว่าเอ้ย อย่างน้อยเนี่ย
เขาก็ได้ตรวจตามขั้นตอนหรือตรวจตามเช็คลิสต์ที่เขาเตรียมมาก็ดีกว่าเราดูเองหมดเราก็อาจจะดูแบบไม่ครอบคลุมถูกไหมครับอ่าก็ให้คนที่เขามีความรู้เนี่ยเป็นเป็นเป็นส่วนที่เป็นอิสระว่างั้นเถอะเพราะเขาไม่ใช่คนของโครงการเขาเป็นคนที่เราจ้างมาก็เหมือนผู้ตรวจอิสระนะครับจ้างมาตรวจแล้วก็อ่ารายงานออกมานะครับหรือก็แจ้งเรามาว่าเอ้ยอะไรเรียบร้อยไม่เรียบร้อยอะไรต้องปรับอะไรต้องแก้อย่างเงี้ยเราก็จะมีเอกสารมีข้อมูลที่จะเออเอาไปคุยกับโครงการว่าเอ้ยโครงการต้องปรับตรงนี้ให้เราหน่อยนะครับก็จะมีข้อมูลตรงนี้ไปคุยกันมันก็เป็นประโยชน์ที่เราจะได้รับนั่นเองนะครับแต่ถ้าเราตรวจเองหมดเลยแล้วเราตรวจไม่รอบคอบหรือเราไม่เข้าใจว่าต้องตรวจอะไรบ้างเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงนะครับที่อาจจะมีปัญหาต่างๆมากมายตามมาได้นะครับอันนี้คือภาพของเอ่อสิ่งที่จะต้องตรวจสอบนั่นเองนะครับทำไมเราต้องตรวจนั่นเองเพราะว่าก่อนที่จะคุยกันเข้าไปในเนื้อหาเนี่ยหรือประเด็นเนี่ยเราก็ต้องเอ่อเริ่มต้นด้วยการเขาเรียกว่าเห็นภาพก่อนว่าอ่าวันเนี้ยเราจะคุยกันเรื่องอะไรว่าอย่างนั้นเถอะนะครับอ่าโอเคคราวเนี้ยอันนี้ก็จะมีที่เราเห็นรูปนะครับตัวสไลด์ตรงเนี้ยก็จะเป็นรูปที่เราเอามาจากไอตัวรูปที่เราโพสต์หรือโฆษณาเรานั่นแหละนะครับก็เอาใช้รูปง่ายๆเนี่ยนะครับแล้วก็อธิบายประกอบไปด้วยนะครับซึ่งตรงเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกแบบตรงไปตรงมาว่าเรานะครับบริการตรงเนี้ยเราเน้นลูกค้านะครับที่เป็น end user คำว่า end user ก็คือเป็นผู้ใช้ถูกไหมครับเป็นผู้ใช้งานนะครับไม่ว่าโรงงานอุตสาหกรรมหรือเอ่อผู้ใช้ในรูปแบบต่างๆที่ใช้ห้องคลีนรูมห้องปลอดเชื้อตรงเนี้ยนะครับที่ต้องการให้มีผู้ไปตรวจสอบตรงนี้เราเน้นตรงนี้เพียงแต่ว่าเอ่อพี่ๆน้องๆที่เป็นแฟนเพจ ที่เป็นผู้ติดตามนะครับตรงนี้เอ่อที่เป็นผู้รับเหมาเนาะแล้วก็เป็นผู้ให้บริการเป็นส่วนของเทคนิคต่างๆนะครับเซอร์วิสต่างๆนะฮะตัวนี้ถามว่ามีประโยชน์ไหมที่จะฟังก็มีประโยชน์เพราะว่าเราจะได้ข้อมูลไปด้วยนะครับในแง่ของรายละเอียดนะครับในแง่ของเอ่อความเฉพาะเจาะจงของเรื่องนี้นะครับแล้วอีกส่วนหนึ่งเนี่ยหากว่าอ่าเราต้องไปทำงานติดตั้งให้ลูกค้าก็ดีหรือเราต้องยุ่งเกี่ยวกับส่วนใดส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาลองพูดคุยกันได้นะครับเราก็ไม่ได้จำกัดว่าจะเป็นเราจะให้บริการตรงนี้เฉพาะลูกค้าที่เป็น end user หรือเป็นผู้ใช้เป็นโรงงานเท่านั้นนะครับผู้ผู้ให้บริการเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ให้บริการออกแบบติดตั้งนะครับหรือเป็นเซอร์วิสในรูปแบบต่างๆนะครับในระบบพวกนี้หรือไปทำแต่ว่าเราก็ไม่ได้ทำด้านนี้โดยตรงแต่ว่าเราก็บังเอิญว่ามีโอกาสไปรับงานมาอะไรพวกเนี้ยก็อาจจะเป็นประโยชน์ที่มาลองคุยกันดูว่าตรงไหนที่พอจะให้คำแนะนำได้หรือมาคุยกันในรูปแบบ contract หรือการร่วมกันนะในแบบใดแบบหนึ่งนะครับที่มันพอเป็นไปได้เนี่ยก็ลองดูครับก็ลองดูนะครับโอเคคราวนี้เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับไล่กันไปตามสเต็ปเลยนะตามสเต็ปเลยอ่าวันนี้เดี๋ยวนะของ Facebook ก็น่าจะโอเคนะเสียงนะครับผมก็จะมีเบรกนิดหน่อยเพื่อเช็คไปด้วยนะครับมีเบรกจังหวะนิดนึงไม่ได้พูดต่อเนื่องเลยนะฮะโอเค พอดีเดี๋ยวเพลินๆพูดไปแล้วก็ระบบค้างก็ยุ่งเลยต้องดูไปด้วยนะฮะอ่าคราวเนี้ยเหมือนที่ผมได้บอกไปเมื่อกี้นะครับว่าระบบนี้เหมาะกับใครมันต้องแจงก่อนเพราะว่าอย่างน้อยเราฟังเราจะได้รู้ว่าเราอยู่ตรงไหนนะครับของส่วนงานตรงนี้นะครับหรือจะเอาไปใช้อย่างไรได้บ้างที่มีประโยชน์กับเรานะครับอ่ะบริการนี้แน่นอนว่าตรงไปตรงมานะครับ ลูกค้านะครับที่เป็นโรงงานอุตสาหกรรมที่มีคลีนรูมนะครับโรงงานอุตสาหกรรมที่มีคลีนรูมนะฮะก็กว้างมากนะครับกว้างมากเนาะไม่ว่าอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์เซมิคอนดักเตอร์ชิปต่างๆนะครับกลุ่มอุตสาหกรรมยานะครับอุตสาหกรรมห้องแลบต่างๆห้องวิจัยต่างๆนะครับอุตสาหกรรมอาหารอุตสาหกรรมเยอะมากเลยนะครับห้องคลีนรูมเนี่ยเยอะมากเลย นะครับอ่ะอันต่อไปงานวิจัยห้องแลบนะครับห้องที่มีการควบคุมอนุภาคต่างๆนะครับลูกค้า end user นะฮะเอ่อแล้วก็ผู้สนใจอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการงานพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้จำหน่ายนะครับ
ผู้จำหน่ายผู้รับเหมาผู้ให้บริการในรูปแบบต่างๆนะครับเออนะครับอ่าแล้วก็ใครอีกอ่ะก็ทุกทุกคนเลยที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการงานพวกเนี้ยนะครับก็สามารถที่จะฟังตรงนี้เพื่อเป็นความรู้ได้นะครับอาจจะไม่จำเป็นจะต้องติดต่อผมเพื่อเรียกว่าได้จอยงานกันหรือว่าได้คอนแทคกันในเร็วๆนี้นะฮะแต่ว่าอย่างน้อยท่านฟังนะครับท่านก็ได้ประโยชน์นะครับได้ประโยชน์ได้ข้อมูลตรงนี้นั่นเองนะครับส่วนอนาคตถ้ามันมีโอกาสถ้ามันมีอะไรที่พอจะร่วมกันได้ก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ผมมีหน้าที่ให้ข้อมูลไปก่อนนะครับมีได้ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ไปก่อนอันนี้ผู้เกี่ยวข้องแล้วนะอ่าเดี๋ยวผมจะไปต่อเลยนะครับอ่าอ่ะ คราวนี้นะครับเริ่มแล้วนะเริ่มแล้วนะเมื่อกี้บอร์มอัพสำหรับใครที่มาดูคลิปนะครับย้อนหลังนะครับก็เดี๋ยวเขาเรียกว่าเอ่อก็มาไล่ดูตรงนี้อีกทีหนึ่งถูกไหมครับเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีผู้เข้ามาเท่าไหร่นะครับถ้ามาดูตอนหลังแล้วก็คงจะต้องดูตั้งแต่ต้นนะครับถึงจะทันเพราะตอนเนี้ยเราเราไลฟ์สดเนี่ยตั้งเวลาประมาณ1 ทุ่มนะครับ1 ทุ่มนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าอ่าผู้คนสะดวกแค่ไหนแต่ว่าถ้าดึกไปก็กลัวว่าจะเป็นการว่าใกล้เวลาพักผ่อนอีกแล้วถูกไหมฮะแล้วก็เอาเลยอ่ะโอเคจะได้ตั้งต้นคลิปเป็นช่วงได้เพราะว่าผมมีเวลาประมาณ1 ชั่วโมงนะครับตั้งแต่ตั้งต้นอาจจะบวกลบหัวท้ายนิดนึงก่อนเปิดอะไรอย่างเงี้ยนะหรือก่อนหลังจะปิดละอะไรเงี้ย ก็1 ชั่วโมงนิดหน่อยได้20 นาทีอะไรประมาณนี้ได้นะครับคราวนี้อ่าพี่ๆที่เป็นโรงงานอุตสาหกรรมฟังนะครับโดยเฉพาะผู้ประกอบการด้วยนะครับแล้วก็เป็นโรงงานอุตสาหกรรมนะครับที่เราเป็นเจ้าหน้าที่นะครับที่ทำงานนะครับในตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งนะครับในกระบวนการผลิตหรือในโรงงานอุตสาหกรรมฝ่ายอะไรบ้างยกตัวอย่างอ่าฝ่ายวิศวกรรม นะครับฝ่ายคอนสตรักชั่นเนี่ยก็อันเดียวกันนะฝ่ายซ่อมบำรุงอะไรพวกเนี้ยก็แล้วแต่ว่าจะมีแยกหรือเปล่าหรือบางทีก็อยู่ด้วยกันเลยนะครับโรงงานนะครับวิศวกรรมซ่อมบำรุงอะไรอย่างเงี้ยนะครับในโรงงานแล้วก็ฝ่ายผลิตถูกไหมครับฝ่าย QC QA นะครับที่จะเกี่ยวข้องฝ่ายเอ่อพัฒนาผลิตภัณฑ์อ่าฝ่ายออกแบบ R&D นี่ก็อาจจะมีด้วยนะครับในโรงงานอุตสาหกรรมนำแยกออกมานะครับเอ่ออะไรอีกอ่ะ อาจจะมีเกี่ยวข้องถึงไปถึงคนอื่นๆที่อยู่ในโรงงานด้วยนะ เช่นฝ่ายโลจิสติกก็ดีฝ่ายนู้นฝ่ายนี้ที่เกี่ยวข้องนะฮะแต่ว่าถ้าหลักภาพหลักๆก็จะประมาณสัก3 4 5ฝ่ายเมื่อกี้เกี่ยวแน่ๆนะครับในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับอันเนี้ยก็ฟังได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยคนที่เป็นคีย์นะครับคนที่เป็นเมเนเจอร์ในฝ่ายต่างๆหรือคนที่เป็นเจ้าของโรงงานหรือผู้ประกอบการเนี่ยนะครับยิ่งต้องควรฟังนะครับเพราะว่ามีประโยชน์นะครับบริการนี้คือเราเราไม่ได้เปิดไลฟ์มาปุ๊บมาขายของนะครับเออแต่ว่าเราจะบอกท่านว่าไองานพวกเนี้ยมันควรจะทราบอะไรนะครับและทำไมเราต้องมาคุยเรื่องนี้กันวันนี้ท่านจะได้ประโยชน์อะไรใน1 ชั่วโมงเนี้ยที่ท่านเสียเวลาใช้เวลาฟังตรงเนี้ยจะได้ประโยชน์อะไรแค่นั้นเองนะครับการฟัง1 ชั่วโมงเนี้ยอาจจะทำให้เราสามารถประหยัดเงินไปได้หลายแสนบาทและลดความเสี่ยงไปได้หลายล้านบาทกันเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นเอ่อข้อมูลดีๆเนี่ยมันสามารถที่จะใช้เกิดมูลค่าได้เยอะมากนะครับลองดูนะครับอ่ะเริ่มเลยนะผมอยากฉายภาพก่อนว่าระบบคีย์รูมจริงๆเนี่ยเกี่ยวข้องกับหลายมาตรฐานมากๆนะครับระบบคีย์รูมเนี่ยนะฮะเราอย่าเพิ่งนึกภาพว่ามันจะมีห้องคีย์รูมเป็นกล่องๆแล้วก็มาตั้งแค่นั้นจริงๆคีย์รูมที่เป็นแผนใหญ่เลยเนี่ยนะครับหรือสเกลใหญ่เนี่ยมีความซับซ้อนสูงมากนะครับถ้าพูดกันตามตรงนะอย่างอย่างการสร้างที่เป็นแบบสเกลใหญ่มากๆเนี่ยโอ้โหเรียกว่าซับซ้อนสูงนะครับซับซ้อนสูงนั่นแปลว่าอะไรนั่นแปลว่าเอ่อ สิ่งที่ต้องใช้ความรู้ต่างๆนะครับผู้เกี่ยวข้องต่างๆที่จะรวมความรู้ทั้งหมดนะครับที่จะคิดในเรื่องของกระบวนการผลิตก็ดีนะครับในการวางแผนโรงงานก็ดีในการวางตัวระบบ System Facility ต่างๆ Clean Room นู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับเยอะมากๆนะครับหรือแล้วผู้ที่เกี่ยวข้องรวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้อง
ในกระบวนการของงานด้วยนะครับนะถ้าเป็นงานสเกลใหญ่นะมันจะต้อง brainstorm กันแบบนั้นถูกไหมครับทุกฝ่ายต้องมาทุกปาร์ตี้อ่ะเพื่อที่จะเอ่อหารือกันนะครับในการที่จะวางข้อกำหนดวาง requirement ต่างๆเพื่อสร้างถูกไหมครับแต่เอาล่ะอ่าสเกลใหญ่มากๆเนี่ยผมว่าบางครั้งโอกาสที่จะได้เข้าไปร่วมหรือไปทำตรงนั้นเนี่ยมันก็มีไม่มากแต่ว่าเรารู้ไว้ไม่เสียหายถูกไหมครับรู้ภาพใหญ่ไว้ส่วนเวลาเราทำเนี่ยเราอาจจะทำขนาดย่อมขนาดเล็กงานอยู่ในช่วงอ่า5 ล้าน10 ล้านอ่า20 ล้านอะไรเงี้ยนี่ก็ถือว่าเยี่ยมแล้วถูกไหมครับสำหรับพวกเรา SME อสเอ็มอีอะไรพวกเนี้ยนะครับหรือแม้กระทั่งบริษัทใหญ่ๆที่เป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ที่มาฟังเนี่ยนะครับก็มีประโยชน์เหมือนกันนะครับเราฟังแง่มุมต่างๆเนี่ยนะฮะมันมีประโยชน์แน่ๆผมเชื่อว่าถึงเราอยู่บริษัทใหญ่เราก็ไม่ได้ไปสร้างโรงงานใหม่ทุกวันหรือทุกเดือนถูกไหมครับหรือทุกปีก็ได้อ่ะมันก็นานๆทีบางทีเราเข้ามาเนี่ยแทบไม่มีโอกาสเกิดโรงงานใหม่ขึ้นด้วยซ้ำก็เป็นไปได้หรืออาจจะมีโรงงานเพิ่มขึ้นมาในช่วงเวลาที่เราอยู่ในบริษัทองค์กรนี้นะเราก็โชคดีไปมีความรู้นะครับที่เรามาศึกษาตรงนี้เพิ่มเติมนะครับหรือแม้กระทั่งผู้ที่อยู่ในรายผลิตกระบวนการผลิตท่านก็ต้องใช้ในการปรับปรุงนะครับเอาความรู้เนี่ยไปประเมินความเสี่ยงนะครับในกระบวนการผลิตท่านนะครับเพื่อที่จะให้สินค้าเนี่ยมีความเสี่ยงน้อยที่สุดแล้วออกมาเป็นไงฮะคุณภาพควบคุมได้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีมาตรฐานสินค้าออกมาดีนะครับตอบโจทย์ลูกค้านะครับสินค้าไม่เสียหายไม่รอสเยอะนั่นเองนะครับอ่ะโอเคงั้นผมก็คร่าวๆแบบนี้ทีนี้เราจะเริ่มนะครับอ่าคุยกันแล้วว่าไอ้ที่ว่าหลากหลายเนี่ยนะครับคือมีอะไรบ้างนะครับที่หลากหลายเนี่ยนะครับอ่าตัวคีย์รูมเนี่ยนะฮะก่อนที่ว่าเราจะไปตรงปลายทางที่เราจะเหมือนกับไปตรวจสอบงานเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นการวางข้อกำหนดก็ดีนะครับหรือออกแบบนะครับหรือติดตั้งหรือสร้างเนี่ยก็ตามเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเล็กเป็นใหญ่ก็ตามเนี่ยนะฮะสุดท้ายมันก็จะตอนสุดท้ายมันก็ต้องไปตรวจงานอีกถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันเขาเรียกว่าเราอาจจะต้องมานั่งคุยก่อนว่าเฮ้ยความจริงแล้วเนี่ยไอ้เจ้ากินรูมเนี่ยมันไม่ใช่แบบอยู่ๆแล้วก็ไปจ้างบริษัท A บริษัท B บริษัท C มาแล้วก็จบมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับเออมันไม่ได้แบบเฮ้ยเรามีเลเยอร์อยู่เนี่ยห้องเป็นบล็อกเลเยอร์ไว้แล้วก็เนี่ยลองสร้างคีย์รูมให้หน่อยมันอาจจะพอทำได้ก็แก้มแต่ประสิทธิภาพที่ได้รับนะครับมันจะดีไหมอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งถูกไหมมันอาจจะออกแบบถูกบ้างไม่ถูกบ้างถูกไหมครับเออตรงคอนเซปต์บ้างไม่ตรงบ้างมีความเสี่ยงบ้างอะไรอย่างนี้ ถูกไหมครับแต่ว่าถ้าเราเห็นภาพรวมนะครับแล้วเราก็อ่ารู้ว่าคีย์ของงานคืออะไรนะครับลายผลิตเนี้ยเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมด้านไหนนะครับเราก็จะได้ไปทำการบ้านต่อได้นะครับคนออกแบบคีย์รูมไม่ใช่ไม่ได้รู้หมดนะครับเราไม่ใช่เทวดานึกออกไหมเพราะฉะนั้นคือเราอาจจะรู้กว้างๆจริงแต่ว่าเนื่องจากอุตสาหกรรมเนี่ยมันมันเยอะมาก มันเยอะมากแม้แต่คนที่อยู่ในอุตสาหกรรมด้านนั้นๆเนี่ยนะครับถ้าเจาะกันจริงๆเนี่ยบางครั้งเขายังรู้ไม่หมดเลยนั่นเป็นเรื่องปกติมากนะครับเพราะฉะนั้นเราจะให้คนที่ทำคีนรูมไปรู้เป็นสิบอุตสาหกรรมแล้วเป็นสิบเอ่อสแตนดาร์ดไม่ใช่เฉพาะ ISO นะสแตนดาร์ดที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีเขาเรียกว่าองค์กรหรือหน่วยงานเนี่ยเกี่ยวข้องเป็น10จริงๆเยอะมากๆเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่านี่แหละ ซึ่งวันนี้ดีละที่ใครมาฟังเนี่ยก็จะได้เห็นว่าเฮ้ยไม่ใช่แค่คีย์รูมหรอกอย่างอื่นด้วยเวลาจะสร้างอะไรต่างๆเนี่ยนะครับไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับเพียงแต่ว่าเราจะจับหลักยังไงที่ว่าให้เราเหมือนกับว่ามีหลักการมีความรู้ที่ดีนะครับที่จะไปให้บริการนะครับโอเคเราเก่งเรื่องตลาดเรื่องคอนเน็กชันอยู่แล้วเรื่องขายงานมาได้อยู่แล้วเราหาได้แต่ว่าทำไงให้คุณภาพงานคุณภาพการบริการเนี่ยมันพัฒนาขึ้นได้ อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องคิดถูกไหมครับไม่ว่าพี่ๆบริษัทยอดขาย20 ล้านต่อปี30 ล้านหรือจะ50 ล้านอะไรก็ตามนะครับทุกคนพัฒนาได้หมดแหละนะครับขนาดบริษัทขนาดใหญ่เป็นพันล้านหมื่นล้านยังพัฒนาได้เลยถูกไหมนับภาษาอะไรกับ SME พัฒนาได้หมดอะครับขอให้เราไม่หยุดที่จะพัฒนานะครับตัวระบบการทำงานนะครับมันพัฒนาได้อยู่แล้วนะฮะเอะนี่ทำไมสมาชิกไม่ค่อยมีมาเข้ามาเดี๋ยวอาจจะเบรกนิดนึงเทสเสียงก่อน
โอเคหยุดแป๊บหนึ่งช่วงเมื่อกี้นะครับไม่เป็นไรอ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนคีย์รูมกันว่าไอ้เจ้าคีย์รูมเนี่ยมันเกี่ยวคาบอุตสาหกรรมอะไรบ้างตรงนี้ต้องบอกว่าผมเนี่ยนะอ่าเอามาให้พวกเราเนี่ยดูส่วนที่ส่วนหนึ่งก็แล้วกันที่เป็นตัวหลักๆที่เอ้ยถ้าคีย์รูมเนี่ยไอ้พวกเนี้ยมันมาแน่ๆแหละเกี่ยวข้องกับพวกนี้แน่ๆแต่มีเยอะกว่านี้อีก ถามว่าอันนี้ถึง1 ใน 3หรือยังไม่ถึงนะครับเยอะกว่านี้นะเพียงแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยถ้านับตามจำนวนเนี่ยอาจจะไม่ถึง1 ใน 3แต่ตัวตัวน้ำหนักตัวน้ำหนักเนี่ยมันได้อยู่เพราะว่าตัวนี้ถ้าเราไปดูตามข้อมูลพวกเนี้ยเราก็จะอ่า cover ไปเยอะแล้วแหละนึกออกไหมซึ่งซึ่งซึ่งเยอะมากนะข้อมูลพวกเนี้ยนะฮะตรงที่เราต้องเน้นหลักๆคือตรง ISO Keyloom Series ตัวเนี้ย นะฮะมันเขาเรียกว่ามันจะเป็นตัวหลักเลยที่เราควรจะต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับซึ่งมันเป็นซีรีส์ชื่อก็บอกอยู่แล้วมันมีหลายพาร์ทถูกไหมครับมันมีหลายพาร์ทเพราะฉะนั้นเราก็เอาเท่าที่เราศึกษาได้และจำเป็นเอาส่วนที่จำเป็นแล้วพอจะศึกษาได้แล้วกันนะครับเหมือนที่ผมบอกไงที่ผมต้องเอามากางให้ดูเลยเบื้องต้นเนี่ยว่าเฮ้ยอย่างน้อยไอ้พวกเนี้ยเนี่ย เราดูไหวไหมถ้าเราคิดจะตรวจงานหรือว่าคิดจะแบบดูแลเองเนี่ยตั้งแต่ต้นเนี่ยนะครับถ้าเราบอกว่าเราดูไหวนะพนักงานวิศวกรฝ่ายซ่อมบำรุงฝ่ายวิศวกรรมของเราเนี่ยเอาอยู่นะฮะหรือเราจ้างใครมาช่วยฟรีแลนซ์เนี่ยเอาอยู่ก็ไม่ว่ากันเพียงแต่ว่าในตรงนี้ที่เราฉายภาพเนี่ยแม้กระทั่งผมเองก็ไม่ได้รู้ลึกหมดนะในหมดเนี่ยบอกได้ตามตรงเลยเพราะว่าอย่างที่บอกแค่ GMP เนี่ยเอาของ EU ก่อนนะ ท่านรู้ไหมครับว่า EU GMP เนี่ยใช้ผู้เชี่ยวชาญคำว่าผู้เชี่ยวชาญผมไม่ได้หมายถึงวิศวกรอย่างเดียวมีทั้งวิศวกรนักอุตสาหกรรมนักวิทยาศาสตร์นะครับทุกนักประมาณ5,000คนขึ้นไปมากกว่า5,000ท่านเห็นไหม EU GMP นะครับเพราะฉะนั้นให้เรานึกภาพว่าถ้าเราคิดจะรู้เยอะๆเลยเนี่ยนะครับหรือรู้หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยเราก็ต้องนึกแล้วว่าโอ้โหถ้าง่ายขนาดนั้นถ้าข้อมูลมันน้อย เขาคงไม่ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญเป็น5,000กว่าคนขนาดนั้นในการมาเรียบเรียงหรือสร้างสแตนดาร์ดของ GMP ซึ่งโอเคมันอาจจะมีหลายเปเปอร์นะครับแต่ผมไม่เห็นภาพไงว่าถ้าเรามีคนแค่ไม่กี่คนเนี่ยนะฮะก็ต้องไปดูอีกว่าอ่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันจะ cover สิ่งต่างๆได้หมดไหมคำตอบคือไม่หมดแน่นอนแต่เราจะมีวิธีการบริหารจัดการไอ้พวกเนี้ยอย่างไรสมมุติเราต้องสร้างยีนรูมในโรงงานตัวเองเนี่ย เรามีวิธีการบริหารจัดการที่จะมีคนที่มีความรู้เนี่ยมาประกบมาช่วยดูมาแนะนำเราเนี่ยเพื่อให้เราลดความเสี่ยงในแง่ว่าเอ้ยลงทุนไปแล้วสร้างออกมามันไม่เป็นไปตามที่เราคิดหรือมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือประเด็นนะของผมนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกี่ยวข้องเนี่ยเดี๋ยวจะไล่ให้ฟังนะครับอ่าฉายภาพตรงนี้ก่อนสำคัญจริงๆอันแรกเลย ISO 14644ซีรีส์เดี๋ยวไล่ไปทีเดียวนะแล้วค่อยว่าอีกที2 GMP ซึ่งแน่นอน GMP เนี่ยเราใช้กันแบบมีทั้งฝั่ง US ใช่ไหมครับ FDA GMP เนี่ยมีทั้งฝั่ง EU GMP นะครับแล้วก็อย่างประเทศไทยเนี่ยก็จะมี Good Manufacturing Practice ซึ่งเราก็ reference มาจากตะวันตกแหละไม่ว่าจะเป็นอเมริกาหรือยุโรปนึกภาพไหมให้เราคิดภาพตามก่อนมันจะเป็นประมาณอย่างนี้ที่ผมศึกษานะ คือผมไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน GMP นะบอกไว้ก่อนเพียงแต่ว่าเวลาเราจะทำคีย์รูมเนี่ยเราเป็นวิศวกรที่จะวางระบบเนี่ยนะครับมันก็จะต้องมีพอที่จะรู้เบื้องต้นนะครับว่าอ่าในส่วนต่างๆเนี่ยมันมีอะไรบ้างเข้ามาเกี่ยวไม่ได้แปลว่าเรารู้หมดหรือจำได้หมดนะเพียงแต่ว่าวันเนี้ยเราก็ดูก่อนว่ามีองค์กรอะไรบ้างเกี่ยวข้อง1 2 3 4นะครับแล้วเรามีโอกาสทำงานอุตสาหกรรมด้านไหน เราก็ค่อยไปแหละเราก็ค่อยไปเน้นอีกทีนะครับไปเน้นอีกทีไปดูข้อมูลเพิ่มเติมไปอะไรได้อีกทีหนึ่งไปเจาะอีกทีหนึ่งนะครับในส่วนคีย์ของอุตสาหกรรมนั้นๆนะครับที่เป็นข้อกำหนดประเด็นหลักประเด็นที่เขาคอนเซิร์นหรือว่าให้ความสำคัญโฟกัสตรงไหนนึกออกไหมครับอ่ะสอง US Federal Standard ก็เป็น Standard ในเรื่องของ Clean Room นี่แหละของอเมริกา แต่มันนานแล้วนะพูดแบบภาษาง่ายๆนะมันก่อนหน้า ISO อสโออีกนะครับเพราะฉะนั้น ISO 14644เนี่ยมันพัฒนามาจาก US Federal Standard นี่แหละนะครับ
ปัจจุบันเนี้ยเราก็อ้างอิง ISO 14644ซีรีส์เป็นหลักนะครับคู่กับ GMP อ่า ISO อย่างเดียวไม่ได้ต้องคู่กับ GMP ด้วยเพราะ GMP เนี่ยคาบไปหลายตัวนะครับคาบไปหลายตัวอ่าอันที่สาม FDA เนี่ยก็เป็นอาหารและยาก็ก็ไปควบคุม GMP อีกทีอะไรก็ว่าไปเนาะหรือเอา GMP มาใช้อะไรก็ว่าไปนะอันนี้เชื่อไม่เห็นนะครับIEST พวกนี้ก็เป็นเรื่องของการเทสในเรื่องของฟิลเตอร์ต่างๆนะครับในของ US นะเป็นของ US EN 1822เนี่ยก็เป็นมาตรฐานพวกเฮปปาในส่วนของยุโรปนะครับในส่วนของยุโรปสภาพยุโรปด้านเฮลท์แคร์บางอันอาจจะเป็นด้านนะบางอันอาจจะเป็นสแตนดาร์ดบางอันอาจจะเป็นด้านนะที่อยู่ในสไลด์เราเฮลท์แคร์ก็ด้านสาธารณสุขนะครับสาธารณสุขโรงพยาบาลนะครับอ่าแล้วก็อะไรก็โรงพยาบาลก็มีห้องผ่าตัดนี่ก็ถือว่าเป็นคีนรูมแบบหนึ่งนะครับห้องแยกโรคห้องอะไรต่างๆนี่ก็ถือว่าเกี่ยวข้องกับพวกคีนรูมพวกการควบคุมอนุภาคการควบคุมการปนเปื้อน contamination ต่างๆถูกไหมครับเฮลท์แคร์เนี่ยนะครับแลบด้วยอะไรด้วยเนี่ยก็อยู่ในเฮลท์แคร์ด้วยนะครับแออ ทั้งเฮลท์แคร์เองที่เป็นสาธารณสุขหรือฟาร์มาซูติคอลเนี่ยเขาก็แยกออกมาเป็นยานะครับยาผงยาเม็ดยาทายาน้ำอะไรก็ตามวัคซีนพวกเนี้ยก็จะมีแลบมีอะไรของตัวเองข้างในนึกออกไหมในในอุตสาหกรรมหนึ่งก็จะย่อยออกไปอีกเยอะมากในส่วนของที่มันมีลักษณะเป็นคีนรูมเนี่ยนะฮะแล้วเป็นห้องลักษณะควบคุมเนี่ยเยอะมากด้านไบโอโลจิคอลชีวภาพต่างๆนะครับก็ใช้เป็นห้องวิจัยห้องที่จะ ไม่ใช่แค่วิจัยนะบางทีอาจจะเป็นห้องที่เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อผลิตอะไรพวกเนี้ยถูกไหมมันก็ต้องแบบมีห้องที่เป็นการควบคุมอนุภาคต่างๆหรือการปนเปื้อนข้ามต่างๆนะครับอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์เซมิคอนดักเตอร์ชิปที่เราได้ยินทุกวันเนี่ยนะข้างในชิปก็จะมีเซมิคอนดักเตอร์ต่างๆซึ่งเป็นไงฮะเป็นเรื่องที่มีการแข่งขันกันรุนแรงมากๆในเรื่องของชิป แล้วก็จะมีบริษัทชิปเนี่ยสนใจจะมาตั้งในไทยโอเคเรามีส่วนร่วมไหมอะไรก็อีกเรื่องนะแต่เห็นไหมฮะมันอยู่รอบๆตัวเราทั้งนั้นเลยไทยผลักดันเป็นเฮลท์แคร์ระดับโลกนะครับผลักดันนะครับแน่นอนเรารู้กันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราจะเอามาเชื่อมกับห้องคีนรูมอย่างไรนะครับเซมิคอนดักเตอร์ชิปต่างๆนะครับเราเป็นฐานการผลิตด้านอิเล็กทรอนิกส์มานานแล้วเพียงแต่ว่าด้านชิปด้านอะไรเนี่ยเราอาจจะไม่ได้อยู่ในระดับนำนะครับอาจจะแบบแต่ว่าก็จะมีประเทศที่เป็นเขาเรียกว่าผู้นำทางเทคโนโลยีพวกนั้นเช่นสหรัฐอเมริกายุโรปอ่าญี่ปุ่นไต้หวันโดยเฉพาะอย่างยิ่งไต้หวัน TSMC เนี่ยไต้หวันเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยถูกไหมแล้วก็จีนอะไรพวกเนี้ยประเทศพวกเนี้ยที่พัฒนาประเทศที่เจริญเป็นผู้นำอุตสาหกรรมด้านพวกเนี้ยก็มีการผลิตชิปเซมิคอนดักเตอร์เยอะแยะเลยนะครับแล้วก็จะมีแผนเข้ามาอ่า ตั้งโรงงานที่ไทยแล้วก็ได้ยินข่าวอันนี้ผมอาจจะเอาเรื่องอื่นเข้ามาสอดแทรกด้วยนะครับแล้วก็อ่าอื่นๆนะครับอื่นๆที่มีเขาเรียกว่าเกี่ยวข้องนะที่จะใช้ห้องแยกออกไปแต่ละอุตสาหกรรมอีกผมยกตัวอย่างเครื่องมือแพทย์เนี่ยจริงๆมันอยู่ในเฮลท์แคร์ถูกไหมแล้วก็อยู่ในฟาร์มาซูติคอลด้วยอ่าบางอย่างอาจจะต้องทำบรรจุภัณฑ์ของยาอะไรต่างๆแพ็กเกจจิ้งนู่นนี่นั่นถูกไหม ก็จะมีมาตรฐานเครื่องมือแพทย์ต่างๆหรือแม้กระทั่งเครื่องมือแพทย์ที่เป็นเครื่องมือเลยหรือเป็นอะไหล่ของคนหรืออะไรก็ตามเนี่ยที่เกี่ยวข้องกันเนี่ยถูกไหมถ้าเรานึกคร่าวๆเนี่ยอันนี้ก็จะมีสแตนดาร์ดของตัวเองอีกนะซึ่งไอ้เจ้าห้องคีรูมเนี่ยมันเขาเรียกอะไรเราก็ต้องไปดูคร่าวๆอาจจะดูหมดไม่ได้หรอกครับเยอะจริงๆเพราะเหมือนที่ผมบอกว่าขนาดคนที่อยู่ด้านเดียวด้านนั้นน่ะก็ยังลำบากเลยที่จะดูแบบจริงๆจังอ่ะถูกไหมทีนี้จะให้ถ้าทำคีนรูมเนี่ยถามว่าเอ่อเราจะดูได้ cover หมดเลยเนี่ยทุกอย่างเนี่ยคงเป็นไปได้ยากแต่ว่าให้เราเห็นภาพรวมก่อนแล้วก็อันไหนที่เกี่ยวกับเราก็ค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวผมคร่าวๆแล้วกันนะเราก็เลยจะเริ่มเห็นแล้วแหละว่าว่ะมันก็เยอะจริงๆแหละอ่าแล้วก็มีอะไรคือมีเฉพาะส่วนซ้ายมือก็ไม่ได้นะซ้ายมืออย่างเดียวก็ไม่ได้ถูกไหม ก็จะมีตัวฝั่งขวาเนี่ยนะฮะฝั่งขวานี่มีอะไรบ้างถูกไหมก็จะมีในเรื่องของแอสเล่นะครับอ่าแอสเล่ลิก็เป็นสมาคมนะเอ่อทางด้านวิศวกรรมปรับอากาศความร้อนความเย็นนะของสหรัฐอเมริกาซึ่งไอ้เจ้าแอสเล่เนี่ยเป็นตัวย่อนะเออเดี๋ยวผมค่อยๆพูดก่อนอ่าผมจะจำได้ไหมนะ American Society Heating Refrigeration
air conditioning air conditioning engineers อ่าอันนี้ก็คือ ASLE นะเออส่วน SMACNA เนี่ยนะครับคือสมาคมผู้รับเหมาท่อลมอันนี้ผมไม่ได้แปลมาตรงๆจากคำยาวนะแต่เขียนสั้นๆให้เข้าใจง่ายสมาคมผู้รับเหมาท่อลมอเมริกาแยกออกจาก ASLE ออกมาอีกซึ่งทำท่อลมโดยเฉพาะนะครับเขาก็มีเขาเรียกว่าสมาคมหรือมีregulator body อ่ะคนออกกฎออก standard พวกเนี้ยแยกเลยนะครับเอาง่ายๆนะแค่สีผมทำสีแดงๆไว้เนี่ยนะครับเพื่อนๆเห็นสีแดงๆเนี่ยที่ผมทำไว้เนี่ยนะเนี่ยผมเขียนโน้ตว่าจริงๆแล้วแค่ส่วนนี้วิศวกรเครื่องกลเนี่ยมีหลายด้านนะครับแต่ว่าด้านนี้ผมยังไม่อธิบายเครื่องกลว่ามีกี่อย่างแล้วกันซึ่งเดี๋ยวผมจะทำคลิปมานั่งเล่าเกี่ยวกับ engineering แล้วก็เกี่ยวกับเทคโนโลยีเนี่ยอีกเยอะเลยครับนะแต่ว่าวันนี้ขอแค่นี้ก่อนมันจะไม่จบนะอ่าจริงๆแล้วเนี่ยส่วนวิศวกรเครื่องกลเนี่ยสายปรับอากาศความเย็นอะไรพวกเนี้ยนะครับก็แทบแย่แล้วนะแค่แอสเล่เนี่ยสแตนดาร์ดเนี่ยหรือดีไซน์แมนนวลเนี่ยก็โอ้โหหลายสิบนะครับเรียกว่าอ้วกอ่ะผมเองก็ยังดูได้ไม่ถึง20%เลยด้วยซ้ำมั้งตรงไปตรงมานะแต่ว่าไม่ใช่ว่าแปลว่าอยู่20%แล้วเราก็ออกแบบแอร์ได้แค่20%เหรอไม่ใช่หมายความว่าเราอาจจะเลือกดูพาร์ทที่มันต้องใช้นะครับพาร์ทอะไรที่เป็นท็อปิกเสริมอะไรพวกนี้เราอาจจะไม่ได้เป็นเน้นนะแต่อะไรที่เป็นฟันเดเมนทัลของพื้นฐานของปรับอากาศระบายอากาศการคิดถ่อลมการอะไรต่างๆนานาเนี่ยโอเคอันนี้เราเน้นเข้าไปดูเข้าไปนะครับการคำนวณคูลิ่งโหลดอะไรพวกเนี้ยนะครับไซโครเมตริกชาร์ตนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอันนี้เราดูนะครับ เอาง่ายๆไอ้กรอบแดงอย่างเดียวเนี่ยก็แย่แล้วนะครับก็แย่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอันยังไม่จบนะต่อเลยนะ engineering อื่นๆอีกถ้าเราทำเขาเรียกอะไรนะสมมุติว่าเรางานคีรูมสัก10-20 ล้านก็ได้ไม่ต้องใหญ่มากมี engineering อื่นๆด้วยนะมีอะไรบ้างถ้าจะสร้างก็ต้องมีวิศวกรรมไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวอ่าถามว่าเกี่ยวอะไรก็ระบบพวกเนี้ยเครื่องยนต์กลไกระบบอาคารระบบฟาซิลิตี้สาธารณูปโภค ในพูดง่ายในระบบอาคารหรือโรงงานพวกเนี้ยก็ต้องมีการจ่ายไฟฟ้ามีตู้โหลดมีเบรกเกอร์มีหม้อแปลงมีจ่ายไฟเข้าไปในระบบห้องคีรูมก็ต้องมีไฟฟ้าเข้าไปเลี้ยงตามอุปกรณ์ต่างๆเหมือนกับระบบอื่นๆเช่นกันนะครับโอเคอันนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่คนที่ทำด้านพวกนี้รู้อยู่แล้วแล้วกันวิศวกรรมระบบควบคุมอัตโนมัติเนี่ยอันนี้สำคัญเลยวิศวกรรมไฟฟ้าถ้าเป็น power เนี่ยนะครับในส่วนคีรูมเนี่ยเราก็ไม่ใช่ไม่สำคัญเพียงแต่ว่า อ่าความระโยงระยางของความซับซ้อนของสายแล้วรูทมันพูดง่ายๆไดแกรมเราก็ยังพอที่จะอ่านแบบอ่านอะไรกันได้ไม่ยากนักเพียงแต่เวลาไปทำก็ไม่ใช่ง่ายนะแต่ว่าหมายความว่ามันมีความอันตรายด้วยไงแต่ว่าในแง่ของไดแกรมหรือวงจรเนี่ยมันอาจจะไม่ตาลายมากพูดอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวคนที่เป็นไฟฟ้าเขาจะมาบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเขาโกรธพูดง่ายๆคือไฟฟ้ามันก็มีความยากของมันอยู่นะในส่วนที่เป็น power ก็ตามทีนี้ไอ้ส่วนที่ระโยงระยางมากๆเนี่ย แล้วก็ใช้logical control เยอะๆหรือตรรกะหรือ sequence ในการควบคุมเนี่ยคือวิศวกรรมควบคุมระบบอัตโนมัติซึ่งงานอาคารงานวิศวกรรมทุกอย่างนะครับแล้วก็งานวิศวกรรมทางด้านปรับอากาศคีนรูมต่างๆนานาเนี่ยมันต้องใช้วิศวกรรมควบคุมอัตโนมัติเข้ามาควบคุมเวลาเราวิศวกรปรับอากาศออกแบบเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็ต้องมีเหมือนกับพูดง่ายๆเหมือนมีวิศวกรอีกในทีมที่เป็นวิศวกรที่จะเขียนโปรแกรมต่างๆนะครับแล้วก็มีความรู้ในเรื่องของวิศวกรรมควบคุมอัตโนมัติ ไม่ได้มาปุ๊บเขียนโปรแกรมเลยนะมันต้องรู้ภาพใหญ่ก่อนว่าระบบควบคุมอัตโนมัติโดยเชิงโครงสร้างมันเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับและไอ้คนเขียนโปรแกรมเนี่ยก็ต้องเป็นเรื่องอุปกรณ์รู้ซีเควนต์รู้ซีเควนต์รู้อุปกรณ์รู้คาแรคเตอร์มาปรึกษาหารือกับเครื่องกลหรือคนออกแบบปรับอากาศแล้วมาคุยกันซีเควนต์ต้องการอะไรยังไงเรื่องมีประสบการณ์มากประสบการณ์น้อยอันนั้นมันอยู่แล้วมันเป็นแบบเบสิกที่เป็นทั่วไปนะอันนี้ผมไม่พูดนะแต่ว่าเอาตัดว่าต้องรู้แล้วกันวิศวโยธาสมมุติว่า ไอ้ห้องคลีนรูมต้องมีสร้างโครงสร้างขึ้นหรือถ้ามีอาคารด้วยมีพื้นมีอาคารแน่นอนต้องมีโยธาด้วยถูกไหมครับสถาปัตย์ด้วยแหละไม่ได้เขียนนิดในนี้ลืมไปนะแต่ว่าโยธาเนี่ยแน่ๆบางทีโครงสร้างอาคารอาจจะเป็นสี่เหลี่ยมเป็นโรงงานอาจจะไม่ต้องใช้สถาปนิกก็ได้ในบางกรณีถูกไหมครับเพราะฉะนั้นอย่างน้อยต้องมีโยธาที่จะคิดงานพวกเนี้ยนะครับความแข็งแรงของอาคารหรือว่าโครงสร้างต่างๆนะครับระบบดับเพลิงนะครับ ระบบดับเพลิงก็ต้องมีด้วยน้ำก็ดีด้วยสารเคมีนู่นนี่นั่นก็ว่าไปนะครับถ้าอาคารที่เข้าข่ายต้องดับเพลิงนะตามกฎหมายก็ต้องมีนะครับด้านสิ่งแวดล้อมถ้าเกิดว่าในห้องคลีนรูมเรามันมีระบบที่ต้องใช้ระบบทรีทเมนต์ไม่ว่าอากาศน้ำนู่นนี่นั่นนะครับมันก็ต้องมีสิ่งแวดล้อมเข้ามาเกี่ยวด้วยนะครับ
แล้วก็วิศวกรรมอุตสาหการมาทำอะไรคีรูมกรณีที่เป็นสเกลใหญ่ไงผมก็เลยพยายามเขียนให้ทุกคนมีส่วนร่วมกันว่าอย่าลืมนะครับถ้าเป็นโรงงานอุตสาหกรรมนะครับหรืออ่าสเกลที่มันเริ่มเป็นแพลนเนี่ยมันก็ต้องมีวิศวกรอุตสาหการเนี่ยเข้ามาวางกระบวนการผังโรงงานด้วยร่วมกับเราถูกไหมครับถ้าเอาเต็มระบบนะอันนี้ผมพูดไม่ใช่แต่ระบบซิสเต็มของคีรูมนะ แต่ว่าถ้าเป็นคีนรูมแบบ stand alone เนี่ยลูกค้าอาจจะงงๆถ้าไม่ใช่ฟิลเอนจิเนียร์นะ stand alone เนี่ยหมายความว่าห้องคีนรูมที่ไม่ได้ใหญ่มากหมายความว่าอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของโรงงานอย่างเงี้ยตั้งป๊อกเข้าไปนะครับเออนะไม่ได้แบบว่าทั้งแพลนเลยเหมือนโรงงานอิเล็กทรอนิกส์หรือโรงงานแบบยาที่แบบตั้งแต่ทั้งแพลนอะทั้งฟอร์อะแต่อาจจะเป็นบางบล็อกบางช่วงช่วงแพ็กเกจจิ้งอย่างเงี้ย ห้องแพ็คห้องบรรจุภัณฑ์หรืออาจจะช่วงโปรดักชันก็เป็นโซนหนึ่งของคีนรูมแต่ว่าห้องบรรจุก็อาจจะคีนรูมคลาสสูงหน่อยอะไรเงี้ยคือแล้วแต่อันนี้คือ stand alone คือไม่ได้ใหญ่มากอาจจะมี3-4ห้องอะไรอย่างเงี้ยรวมกันนะฮะ3-4-5 ห้องอะไรเงี้ยอ่าระบบแยก stand alone ได้พูดง่ายๆนะอ่าอันเนี้ยอาจจะเขาเรียกว่าไม่ต้องถึงมีกับว่ามีวิศวกรรมอุตสาหการเนี่ยเข้ามาก็ได้เพียงแต่ว่าเขาอาจจะอยู่ในโรงงานอยู่แล้วนึกออกไหม อาจจะไม่ต้องมานั่งประชุมเป็นทีมเราแบบตรงๆเลยอย่างเงี้ยแต่อาจจะเป็นลูกค้าแหละที่จบอุตสาหการมาแล้วก็ให้ requirement ให้อะไรเรามาก็เกี่ยวอยู่ดีอะถูกปะแล้วใครแหละที่ให้ข้อมูลเราก็ลูกค้าเนี่ยนี่แหละวิศวกรอุตสาหการนี่แหละที่อ่าอยากได้ตรงนี้อันนี้ช่วยทำอย่างนี้นะ1 2 3อะไรเงี้ยเขาก็จะมีโจทย์ให้เราเขาก็คงไม่ได้ออกแบบคีย์รูมให้เราแต่ว่าเขาก็จะมีโจทย์ให้เราว่ากระบวนการผลิตเขาคอนเซิร์นอะไรหรือว่าเน้นอะไรไม่เน้นอะไรพวกเนี้ยถูกไหม ก็มันต้องใช้คนเฉพาะทางหลายคนอื่นๆอีกอะไรบ้างผู้เกี่ยวข้องตามอาชีพผมคร่าวๆนะนักวิทยาศาสตร์มีไหมมีแน่นอนนักวิทย์เนี่ยต้องทดลองต้องส่องกล้องต้องตรวจเชื้อต้องโอ้โหทางเคมีคอลทางอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเยอะนะไม่ได้แยกนะเนี่ยเอาแค่นักวิทยาศาสตร์สั้นๆนักวิจัยอีกก็อาจจะเป็นมองเป็นห้องแลบห้องอะไรอย่างเงี้ยนะก็ต้องมีนักวิทยาศาสตร์นักวิจัยพวกเนี้ย นะแต่นักวิทยาศาสตร์หมายความว่าคือความหมายของผมคืออาจจะเป็นนักวิทยาศาสตร์อาหารนักวิทยาศาสตร์เคมีนักวิทยาศาสตร์อะไรพวกเนี้ยคืออาจจะไม่ได้วิจัยไปสักทีเดียวแต่ว่าก็ต้องทำงานในกระบวนการนะนักอุตสาหกรรมนะครับนักอุตสาหกรรมก็ด้านต่างๆเภสัชกรอ่าถ้าเกิดว่าเป็นโรงงานอุตสาหกรรมที่ผลิตยาก็ต้องมีเภสัชกรเข้ามาเกี่ยวใช่ไหมครับกับกระบวนการผลิตกับอะไรต่างๆเพราะเภสัชไม่ได้แปลว่าเขาจะไปอยู่แค่เขาไปอยู่ที่ร้านยาอย่างเดียวหรืออยู่ที่โรงพยาบาลอย่างเดียวจ่ายยา เภสัชกรก็คือในโรงงานผลิตอุตสาหกรรมยาเนี่ยก็ต้องมีเภสัชกรแล้วมีเยอะด้วยถูกไหมครับแล้วมีเยอะด้วยเพราะฉะนั้นนี่แหละนะครับผู้เกี่ยวข้องบุคลากรทางการแพทย์อยู่ในโรงพยาบาลถูกไหมครับก็มีคุณหมอมีพยาบาลมีบุคลากรผู้ช่วยต่างๆเยอะแยะเลยทุกคนต้องทราบนะครับเรื่องการปนเปื้อนเรื่องการติดเชื้อนู่นนี่อ่าแน่นอนว่าเขาก็ต้องรู้ว่า กระบวนการทำงานเขาเป็นยังไงต้องเน้นอะไรนะครับโปรซีเจอร์คู่มือปฏิบัติงาน1 2 3ต้องทำไงแน่นอนว่าเราไม่รู้เท่าเขาหรอกในแง่ของการทำงานโดยรวมนะของโรงพยาบาลแต่นะครับการออกแบบซิสเต็มเนี่ยนะครับหรือการวางระบบหรือการออกแบบระบบปรับอากาศระบายอากาศการควบคุมคอน t a มิเนชันที่เป็นลักษณะของใช้ระบบวิศวกรรมเข้ามาจับเนี่ยการควบคุมระบบอัตโนมัติต่างๆออกแบบสร้างนะครับให้ห้องออกมาใช้ได้เนี่ย มันก็เป็นหน้าที่เราอยู่ดีถูกไหมเพราะฉะนั้นเราเป็นผู้ออกแบบผู้สร้างแต่เราก็ต้องไปรับโจทย์จากผู้ใช้นะครับที่ผมได้กล่าวมาด้านท่านต่างๆเมื่อกี้นะครับต้องรับโจทย์มานะครับเราไม่ได้รู้ทุกทั้งหมดนะครับเราไม่ได้รู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเราก็ต้องรับโจทย์มานะครับพอเรารับโจทย์มาเนี่ยเราก็จะเอาไปทำงานต่อได้เขาก็จะได้บอกข้อกังวลเขาได้หรือว่ามีโจทย์มาให้เราได้ว่าเขาเน้นตรงไหนเขากังวลตรงไหนอะไรที่เป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์ นะครับก็จะได้บอกเราก็จะได้เอาไปออกแบบเอาไปสร้างอีกทีหนึ่งอันนี้ผมพูดภาพของการกระบวนการก่อนนะยังไม่ได้พูดภาพของบริการที่จะไปตรวจแต่คีรูมนะอ่าตรงนี้นะครับโอเควันนี้ทำไมผู้ชมน้อยจังหรือว่าระบบผมเป็นอะไรหรือเปล่านะครับอ่าเดี๋ยวผมเปิดไอตัว Facebook นิดนึงเดี๋ยวโทษนะ
โอเคผมเปิด YouTube นิดนึงแล้วกันเพราะว่าเผื่อจะส่งเพื่อนๆจาก YouTube Channel เนี่ยเข้ามาใน Facebook เพื่อนๆที่กำลังเห็นผมไลฟ์สดอยู่ในไอตัว YouTube เนี่ยนะครับถ้าท่านเข้ามาดูย้อนหลังหรือว่าเข้ามาดูเนี่ยนะครับก็ตามเข้ามาใน Facebook นะครับถึงจะดูสกรีนได้นะถึงจะดูจอได้พูดง่ายๆถ้าดูแต่ใน YouTube เนี่ยมันก็เห็นแต่ผมพูดสดๆเลยแต่ว่าไม่เห็นหน้าจอนะครับโอเคละ ตอนนี้ท่านผู้ชมไม่ได้เยอะมากเราก็คุยไปเรื่อยๆเพราะว่าก็มาดูย้อนหลังได้นะครับอ่ะเมื่อกี้ถึงผู้มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วใช่ไหมครับบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็วิศวกรที่เกี่ยวข้องภายในกระบวนการผลิตนั้นๆก็แยกอุตสาหกรรมไปว่าอะไรบ้างนู่นนี่นั่นนะครับทีนี้เรามาฉายภาพตรงนี้ก่อนว่าเราจะเห็นไหมครับว่าเราเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าเอ่อความเกี่ยวข้องกับมาตรฐานนะครับหรือด้านของอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยนะครับมันมีอยู่หลายส่วนเพราะฉะนั้นถามว่าคำถามง่ายๆเนี่ยนะครับถ้าเราเป็นเอ่อคนที่อำนวยการที่จะให้สร้างตัวห้องคีนรูมเนี่ยไม่ว่าเป็นผู้ประกอบการก็ดีเป็นเมเนเจอร์ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่จะอนุมัติหรือควบคุมการสร้างติดตั้งระบบคีนรูมเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นภาพเราใช่ไหมครับว่าโอ้โหมันเกี่ยวข้องกับหลายส่วนแน่นอนว่าส่วนบางส่วนเนี่ยมันก็เป็นส่วนที่ท่านนะครับทำงานอยู่นั่นเองถูกไหมเพียงแต่ว่าวันเนี้ยเหมือนมีคนมาฉายภาพในคินรูมอะว่าเฮ้ยไอคินรูมมันเป็นประมาณนี้นะนี่ยังไม่ได้พูดถึง ISO กระบวนการผลิตอะไรอีกนะถูกไหมเยอะแยะไปหมดเลยนะเอาแค่ไอ้ที่เป็นภาพคีนรูมเนี่ยนะครับแล้วคาบไปเนี่ยก็ประมาณอย่างนี้ก่อนอย่างน้อยนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าเอ่อเราควรที่จะมีคนที่มีความรู้นะครับ ช่วยเราดูกระบวนการนะครับตั้งแต่กำหนดวางข้อกำหนดที่จะออกแบบแล้วอันที่จริงนะครับมันจะต้องมีที่ปรึกษาเนี่ยคอยแนะนำเราเนี่ยตั้งแต่การที่เราต้องวางข้อกำหนดการออกแบบแล้วตั้งแต่ต้นเลยแต่บอกว่าบริการที่ผมพูดถึงเนี่ยอ่าตอนเนี้ยมันเป็นการตรวจสอบปลายทางแล้วเพียงแต่ว่าดีกว่าไม่มีอันนี้ตรงไปตรงมานะ ถ้าไม่มีเลยถามว่าเอ้ยอะไรผิดปกติอย่างน้อยเรายังไม่จบงานอ่ะใช่ไหมครับมันก็ยังพอจะแก้กันได้บ้างแต่ว่าถ้าไม่มีคนอ่าคอยช่วยดูเลยอะไรเลยเนี่ยนะครับท่านก็จะอาจจะอาจจะเหมือนกับว่าหากมีอะไรที่มันผิดปกติเนี่ยเราอาจจะไม่รู้นั่นเองนะครับแล้วอ่าการที่จะไปว่าจ้าง third party มาหรือจะทำอะไรต่อเนี่ยบางทีเราไม่รู้ด้วยซ้ำนะ เอาจริงเรื่องจริงก็คือว่าเนี่ยการที่เราเป็น end user เนี่ยบางครั้งเราไม่ทราบด้วยซ้ำว่า key room เนี่ยผมบอกเลยนะว่านี่เป็นเรื่องจริงเลยบางทีเนี่ยเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเมื่อก่อนนะเดี๋ยวนี้อาจจะรู้เยอะขึ้นแล้วเมื่อก่อนเนี่ยลูกค้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามี key room performance test นึกออกไหม CPT เนี่ยลูกค้าไม่รู้เลยนะครับที่ผมเคยเห็นนะสร้างห้องคล้ายๆ key room เสร็จหรือเป็น key room ก็ตามแล้วก็แอร์เย็นอะไรเสร็จปุ๊บไปนะครับเออ แต่ว่าเดี๋ยวเนี้ยโลกมันก็พัฒนาขึ้นนะโซเชียลมันก็เยอะขึ้นข้อมูลมันก็กระจายกว้างมากเพราะฉะนั้นผมว่าลูกค้าส่วนใหญ่เขารู้นะเขารู้แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้รู้ละเอียดแต่อย่างน้อยคงรู้แหละว่าเอ้ยทีรูมมันอาจจะต้องเอ่อมีการแบบฝุ่นไม่เกินนะได้คลาสนะอะไรเงี้ยอาจจะพอรู้นะครับแต่ว่าคงไม่ได้รู้ละเอียดหรอกนะครับก็เป็นหน้าที่ที่ว่าเอ่อส่วนหนึ่งอ่ะลูกค้าก็ต้องหาข้อมูลเพิ่มอ่ะเนาะ เออแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นหน้าที่ของแบบอย่างกับผมเนี่ยเป็นวิทยากรเป็นเพจที่จะให้ความรู้ด้านพวกเนี้ยก็มีหน้าที่ที่จะมาแชร์ในเรื่องของความรู้ต่างๆนะครับที่จะเป็นประโยชน์กับลูกค้านั่นเองนะครับเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้งานออกมาที่มีคุณภาพนะครับงานได้มาตรฐานงานมีคุณภาพที่เหมาะสมที่จะนำไปผลิตเพื่อผลิตสินค้าให้ออกมามีคุณภาพและส่งต่อสู่ผู้บริโภคต่อไป ถูกไหมครับมันก็เป็นกระบวนการภาพซัพพลายแบบซัพพลายเชนอยู่ประมาณแบบเนี้ยนะครับโปรเซสโดยภาพรวมนะครับเอาละเห็นแล้วเอาง่ายๆเห็นแล้วแหละว่าว่ามันเกี่ยวข้องกับอะไรเยอะมากเพราะฉะนั้นถามว่าถ้ามีคนที่เอ่อ มีพื้นฐานเรื่องพวกเนี้ยพูดง่ายๆแล้วก็รู้ว่าตัวคีย์หลักๆของงานพวกเนี้ยจะต้องดูอะไรบ้างอย่างไรเนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์ต่อตัวผู้อ่าเจ้าของโครงการหรือว่าตัวโรงงานอุตสาหกรรมเองนะครับผมอาจจะข้ามไปจากสไลด์นี้แล้ว
นะครับต่อเลยแล้วกันเห็นแล้วว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวโอกาสถัดๆไปค่อยมาเล่าให้ฟังอีกทีว่าไอ้คีย์รูมเนี่ยจะสร้างได้เนี่ยมันต้องยังไงบ้างมันก็คงเป็นประมาณแบบเมื่อกี้ใช้ผู้เกี่ยวข้องหลายคนแต่ว่าอันนี้อาจจะกว้างในภาพกว้างๆเลยแต่ว่ารอบหน้าเนี่ยถ้ามีโอกาสอาจจะมาพูดว่าเนี่ยจะออกแบบสร้างคีย์รูมเนี่ยมันต้องใช้ความรู้ประมาณยังไงแต่คงไม่ได้ลงดีเทลอะนะแค่ว่าฉายภาพให้เห็นว่าเออทำยังไงมันถึงจะสร้างคีย์รูมได้นะครับอ่ะก็ลองติดตามกันไปครับลองประมาณว่า เอ่อก็มีอะไรที่พอจะแชร์ได้ก็เราก็จะพยายามเอามาแชร์นะครับอ่าทีนี้เอาเข้าเรื่องนี้ต่อ เอ่อตรงเนี้ยคืออะไรทวนนิดนึงนะมาถึงตรงนี้เดี๋ยวคุยกันตั้งนานเอ้ยตรงนี้มันคืออะไรวะอ่าตรงเนี้ยเนี่ยก็คือบริการนะครับอ่ารับตรวจสอบร่วมตรวจสอบคลีรูมนะครับร่วมตรวจสอบความเรียบร้อยนะครับแล้วก็ตรวจภาพรวมมันเนี่ยนะครับคลีรูมแล้วก็แนะนำว่าต้องไปทำอะไรบ้าง1 ถึง 3นะครับเพื่อลดความเสี่ยงของโรงงานอุตสาหกรรมหรือของลูกค้านะฮะอ่ะ โอเคคราวนี้ นะครับคราวนี้อ่าความเข้าใจที่จำเป็นอันนี้ผมอาจจะพูดไล่ไปตามไอ้นี่ก็ได้ไล่ไปตามไอ้ตัวในโพสต์เนี่ยแล้วผมจะขยายความนะครับไล่ไปตามในโพสต์เนี่ยระบบคินรูมเมื่อกี้พูดไปแล้วมีการจริงๆในเนี้ยผมพิมพ์ได้ไม่เยอะไงเห็นไหมผมถึงต้องทำสไลด์เพิ่มขึ้นมาแล้วก็พูดขยายความเพราะว่าโอ้ถ้าเราจะมาพิมพ์ทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันคงแบบเยอะแยะมากจนแบบโอ้ตาลายเปล่าๆนะครับไม่มีประโยชน์แล้วก็จะต้องทำข้อความเนี่ยสักไม่ยาวมากนะครับบทความสั้นๆแล้วให้คนอ่านพอประมาณนะครับแล้วก็หาเวลามาอธิบายเพิ่มระบบ Clean Room มีความซับซ้อนสูงแน่นอนสูงอยู่แล้วนะครับการออกแบบและการสร้างนอกจากจะต้องมีความรู้ในมาตรฐานแล้วก็สิ่งที่มันเกี่ยวข้องอยู่พอสมควรเนี่ยนะพูดง่ายๆเหมือนที่ผมบอกว่าอยู่ระดับหนึ่งเพราะอะไรเพราะว่ามันไม่มีใครรู้หมดหรอกถูกไหมแม้แต่เรามีทีมออกแบบเนี่ยหลัก 10 คนขึ้นเนี่ยนะ มันไม่มีทางรู้หมดได้อยู่แล้วเยอะมากข้อมูลแต่นั่นแปลว่ามันก็ยังดีเพราะอะไรเพราะว่าในการที่เรามีทีมออกแบบหลัก 10ขึ้นไปเนี่ยแสดงว่าเรามีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยหลายคนช่วยกัน brainstorm ถูกไหมแล้วก็ลงดีเทลในงานที่มันสเกลใหญ่ๆที่มันใช้เวลามากๆในสำหรับแต่ละส่วนแต่ละพาร์ทเนี่ยมันต้องใช้คนเยอะในการคิดช่วยกันเพราะมันใหญ่ไงมันใหญ่แล้วมันซับซ้อนแต่ถ้ามันไม่ใหญ่เนี่ยโอเค เล็กลงมาหน่อยงานอยู่ในช่วงไม่เกิน10 ล้านหรือเต็มที่20เนี่ยคนอาจจะน้อยลงนะครับแต่ถ้างานใหญ่ๆมากๆเนี่ยมันต้องใช้คนเป็น10อะธรรมดานะครับอ่ะแล้วอะไรต่อนะครับมีความรู้อยู่ระดับหนึ่งยังต้องมีองค์ความรู้ด้านวิศวกรรมที่ใช้ในการออกแบบเช่นวิศวะปรับอากาศระบายอากาศควบคุมความชื้นนะครับการควบคุมอนุภาคต่างๆนู่นนี่นั่นนะครับก็เขาเรียกอะไรก็ตรงที่ผมพูดมาเมื่อกี้แหละนะครับแต่ว่าผมไม่ได้เอาพิมพ์ในนี้หมดนะครับก็ต้องมีความรู้แบบประมาณนั้นนะครับแล้วก็แน่นอนว่าถ้าลูกค้าว่าจ้างบริษัทนะครับที่ปรึกษาทีมครบเลยมา5 คน10 คนแน่นอนทีมครบเลยเนี่ยก็ต้องดูที่ปรึกษาก็มีความถนัดหลายแบบนะผมก็ไม่ได้พิมพ์ในนี้หมดนะครับที่ปรึกษาเนี่ยก็ต้องไปดูนะครับศึกษาแบบทั่วๆไปหรือเปล่านะหรืออ่า เป็นที่ปรึกษาแนวไหนแนวเขาอาจจะมีความรู้ทางด้านอุตสาหกรรมอาหารอุตสาหกรรมอะไรต่างๆเป็นพิเศษเป็นนักอุตสาหกรรมพูดง่ายๆหรือเป็นที่ปรึกษาแนววิศวกรรมแนววิศวกรรมแบบการก่อสร้างนี่แหละสร้างโรงงานสร้างอาคารสร้างบ้านสร้างคอนโดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูว่าที่ปรึกษาเนี่ยเป็นที่ปรึกษาแนวไหนเขามีความรู้ด้านคีนรูมหรือเปล่าหรือเขาเป็นลักษณะบริหารโครงการก่อสร้างทั่วไปก็แล้วแต่ว่าเราเลือก แต่ว่าโอเคสมมุติว่าเราไปเลือกทีมที่มีความรู้ด้านคีนรูมคือควบคุมงานพวกคีนรูมมาโอเคนะครับอย่างเงี้ยได้เพียงแต่ว่าค่าใช้จ่ายพอมันเป็นทีมใหญ่เนี่ยค่าใช้จ่ายก็อาจจะสูงเนาะแต่ก็ไม่ได้ว่ากันครับถ้าโครงการใหญ่เนี่ยเราก็ควรจะต้องจ้างนะก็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 บอกว่าที่ต้องจ้างแบบเป็นทีมเป็นบริษัทเนี่ยก็เรียกว่าอะไรผมก็สนับสนุนนะครับไม่ต้องเอาแบบคนเดียว2 คนหรอกถ้าเกิดงานมันใหญ่นะครับท่านต้องจ้างเป็นทีมเลยเป็นบริษัทเลยนะครับอันนี้เราก็ยินดีด้วยสนับสนุนบริษัทอื่นๆด้วยนะไม่ได้แปลว่าเอ้ยลูกค้าจะต้องมาจ้างเราคนเดียว2 คนอะไรอย่างนี้เข้าไปทำงานไม่ต้องครับเออเราเอาเนื้องานเอาความต้องการลูกค้าแล้วก็เอาประโยชน์ลูกค้าเป็นหลักนะครับไม่ต้องแบบงานใหญ่มากแต่อยากจ้างบริษัทใหญ่ๆ
เขาเรียกอะไรไม่จ้างบริษัทใหญ่จะมาจ้างผมอ่ะไม่ต้องถ้างานคิดว่าแบบเป็นหลายร้อยล้านแล้วท่านแบบเอ่อมีความเสี่ยงเนี่ยท่านต้องจ้างบริษัทที่มีทีมครบอะครับถูกแล้วนะครับบริษัทวิศวกรผู้ควบคุมงานนะครับอ่ะทีนี้ต่อเลยนะของเราเนี่ยข้อดีก็คือเราเป็นแบบคล้ายๆวิศวกรคีนรูมอิสระถูกไหมเราเป็นวิศวกรคีนรูมอิสระนะครับเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายมันก็จะถูกเหมือนเมื่อกี้มีวิศวกรอิสระหรือมีผู้ตรวจสอบเนี่ยที่เขามีประสบการณ์เขาก็จะไปรับตรวจบ้านตรวจคอนโดตรวจอะไรเงี้ยนะฮะอันนี้ก็เหมือนกันแต่นี่เป็นคีนรูมไงนึกภาพออกไหมครับเป็นคีนรูมแล้วก็เป็นวิศวกรแต่ว่าเป็นวิศวกรที่ทำเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เฉพาะทางนะครับก็จะไปช่วยแบ่งเบานะครับในการที่เอ่อเรื่องยากๆเนี่ยให้มันง่ายขึ้นนะครับแทนที่เราจะไปจ้างบริษัทใหญ่ในบางเคสที่งานมันไม่ได้ใหญ่ถูกไหมงานมันอาจจะแบบแค่3 ล้าน5 ล้านหรือไม่ถึง10 ล้านเนี่ยเราไม่ได้พูดเนี่ยเราไม่ได้ด้อยคุณค่างานนะครับหรือไม่ได้บอกว่าเรายิ่งใหญ่นะครับเราเล็กๆนี่แหละเราเลยกล้าพูดว่าเราเป็นตัวจแค่คน2 คนไงเพราะเราเล็กนี่แหละนะครับถ้าเราอ่าพูดง่ายๆเรามองไม่ออกเนี่ยว่าเราเป็นทีมยังไงหรือ identify ตัวเองไม่ได้เนี่ยเราไปตรวจลูกค้าไม่ได้หรอกครับถูกไหมเราต้องเข้าใจก่อนว่าอะไรเป็นอะไรนะเพราะฉะนั้นลูกค้าจะใช้เราก็ต่อเมื่อท่านมองแล้วเหมาะสมนะครับถ้าท่านมองแล้วงานมันใหญ่เกินกำลังเราไม่ต้องจ้างครับนะครับแต่ว่าถ้าท่านมองว่าอุ้ยบริษัทท่านผลิตสินค้า1,000 ล้าน3,000 ล้าน5,000 ล้านหรือเป็นหมื่นด้วยซ้ำบางทีแต่ทีมทีมที่ท่านมีเนี่ยผมไม่บอกว่าทีมไหนแล้วกันอ่าอาจจะไม่เพียงพอพูดง่ายๆนะครับไม่เพียงพอต่อการที่จะต้องตรวจรับในเหตุผลต่างๆที่ผมได้กล่าวไปแล้วก่อนหน้านี้ว่ามีผู้เกี่ยวข้องใครบ้างเนี่ยนะครับท่านอาจจะมีเยอะแล้วแหละพอสมควรแล้วแต่พอมาถึงช่วงวิศวกรรมที่มันเป็นแบบต้องดีไซน์ต้องสร้างยังไงต้องอะไรเนี่ยเราอาจจะไม่มีบุคลากรแบบนั้นเพราะว่าเราไม่ใช่บริษัทออกแบบถูกไหมครับเราไม่ใช่บริษัทสร้างวิศวกรรมถูกไหมเราเป็นผู้ผลิต เพราะฉะนั้นเราก็จะมีหน้าที่ที่ดูเจ้าหน้าที่เนี่ยดูองค์รวมมันใช่ไหมครับทางวิศวกรรมทางอะไรคอยดูแลซ่อมบำรุงต่างโอเปเรตแต่เราไม่ได้มีเจ้าหน้าที่ไว้ออกแบบโดยเฉพาะนะครับโดยส่วนใหญ่นะเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ make sense และดีพอที่ว่าเฮ้ยงั้นก็จ้างเถอะนะก็จ้างเถอะจ้างเขามาดูแล้วสัดส่วนคิดเปอร์เซ็นต์ต่อมูลค่างานก็ไม่เท่าไหร่ ก็ดีกว่าไปจ้างบุคลาสมมุติว่าท่านอยากได้ผู้เชี่ยวชาญหรือว่าคนที่มีประสบการณ์คีนรูม10 ปี15 ปี20 ปีเอาไปไว้คนหนึ่งมันก็เกินความจำเป็นถูกไหมเหมือนกับโอ้โหนานๆทีได้ใช้อ่ะแล้วจะเอาไปไว้ทำไมอ่ะแล้วไอ้พวกที่เชี่ยวชาญขนาดเนี้ยนะครับหรืออย่างกับผมเนี่ยนะครับมันจะค่าตัวเท่าไหร่ถูกไหมมันก็ต้องค่าตัวสูงอยู่แล้วถูกไหมครับง่ายๆนะถ้าเข้าไปทำงานให้เนี่ยเพราะฉะนั้นแทนที่เราจะไปฟิกคอร์สแบบนั้นน่ะ แล้วจ่ายทุกเดือนเราก็มาจ้างว่านานๆทีเราขยายรายผลิตเพิ่มขยายโรงงานเพิ่มหรือปรับปรุงอะไรก็ตามคิดรูมเดิมอะไรพวกเนี้ยเอาที่ปรึกษามาดีกว่าจบกว่านะครับเออเขาอยู่กับตรงนี้เยอะเขาทุ่มอยู่กับตรงนี้โดยเฉพาะเลยแน่นอนแต่ว่าแน่นอนว่าเออเหมือนกับผมเองหรือว่าเราในฐานะที่ออกแบบสร้างกินรูมเนี่ยเราไม่ได้ไปรู้เยอะกว่าลูกค้าทั้งหมดนะนี่ต้องบอกเลยครับบอกเลยนะ ทั้ง Healthcare Pharmaceutical ทั้ง ICR Industrial Clean Room ต่างๆเนี่ยนะครับเราไม่มีทางรู้มากกว่าลูกค้าทุกคนได้ทุกอย่างได้สมมุติลูกค้าเป็นนักฟุตไซล์อย่างเงี้ยเราจะไปรู้เยอะกว่าลูกค้าในเรื่องของการปนเปื้อนที่ว่าฟุตไซล์ที่มันเฉพาะเจาะจงโอ้ไม่มีทางครับดูกันไหมไม่มีทางแต่ว่าเราเนี่ยรู้องค์รวมแล้วก็รู้ซิสเต็มรู้การออกแบบการวางระบบนะครับส่วนที่นอกเหนือจากเราเนี่ยนะครับ เราก็ไม่ใช่ว่าไม่รู้เลยแต่เราก็จะบอกท่านได้ว่าเฮ้ยลูกค้าต้องไปเน้นอันนี้เพิ่มเอาแล้วกันนะครับในส่วน process ลูกค้า contamination surface ลูกค้าก็ไปดูเพิ่มนะในเรื่องของ biological นู่นนี่นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันไม่มีทางที่เราจะรู้ได้หมดเลยอย่างนั้นแปลว่าเราไม่ใช่คนแล้วถูกไหมอีกอย่างนะต่อให้มีคนในองค์ในหน่วยทีมเหมือนกับผมเนี่ยนะแต่แบบสมมติท่านมี10 กว่าคนนะครับท่านเป็นซีอีโอแล้วมี10 กว่าคนอย่างเงี้ย ผมว่ารวมกัน10 กว่าคนนะมันก็ไม่ได้ cover ได้หมดหรอกพูดตามความเป็นจริงนะเพียงแต่ว่าถ้ามี10 กว่าคนเนี่ยมันอาจจะทำให้องค์ความรู้เนี่ยพอรวมกันแล้วเนี่ยมันก็จะมีศักยภาพระดับดีพอสมควรที่จะไปทำงานที่มันมีสเกลที่สมน้ำสมเนื้อขึ้นใหญ่ขึ้นแค่นั้นเองนะครับแค่นั้นเองเนาะอันนี้เห็นไหมถามว่าแล้ววันนี้ทำไมมานั่งฟังคุณกิตจานกิตอยู่เนี่ย นะครับ
รู้สึกว่าขยายลงดีเทลเยอะนะในเนื้อหาแน่นอนครับถ้าไม่ขยายความถ้าไม่ได้ความรู้ถ้าไม่ได้ประโยชน์ผมก็ไม่ไลฟ์อยู่แล้วนะครับแล้วทุกคนก็ไม่ต้องมาฟังด้วยถูกไหมแต่ว่าถ้าไหนๆเราก็นั่งฟังเป็นชั่วโมงเนี่ยนะครับชั่วโมงหนึ่งของที่ผมพูดเนี่ยก็ก็ต้องได้ประโยชน์มากอยู่ไม่มากก็น้อยนะต้องมากพอสมควรนะครับมากพอสมควรนะครับถึงมาฟังถูกไหมเออนะครับ ทีนี้ภาพรวมเวลาเราจะภาพรวมเวลาเราจะอ่าไปทำให้ลูกค้าเนี่ยสมมติเอ้ยเนี่ยผมเป็นผู้ประกอบการเป็น MD เป็น CEO ของโรงงานผลิตอ่าตัวนี้อาหารยาเครื่องมือแพทย์อะไรต่างๆนานานู่นนี่นั่นที่เกี่ยวกับคีรูมผมไม่มีเวลามาดูหรอก Engineering อะไรมากมายใช่ครับแน่นอนว่า CEO หรือว่าMD เนี่ยคงมาดูแบบนี้ไม่ได้หรอกมันเสียเวลาถูกไหมครับเออแต่ว่าที่ผมอยากจะบอกก็คือว่า อ่าให้ดูภาพรวมก่อนว่าผมจะไปทำอะไรช่วยบ้างส่วนสัญญาจ้างหรือ contract นะครับเดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีหนึ่งราคาและ contract เนี่ยไอ้สองอันเนี้ยขอบเขตงานนะครับสัญญางานเอ่อ scope of work เนี่ยกับ contract เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องไปดูอีกทีหนึ่งรายละเอียดและจะมีราคานะครับอีกทีนะตอนนี้เรายังจะไม่พูดราคา เอาเป็นว่าถ้าได้ประโยชน์ไหมก่อนนะครับเราได้ประโยชน์ไหมนะครับถ้าเราได้ประโยชน์จากตรงนี้นะครับแล้วเราคิดว่ามีประโยชน์ตอบโจทย์นะครับในการป้องกันความเสี่ยงต่างๆเราก็ค่อยหลังไมค์คุยกันต่อพี่เห็นปุ๊บเนี่ยหลังไมค์มาหาผมเลยโอเคคุณกิตนะอาจารย์กิตนะผมเห็นละผมดูไลฟ์สดมาเรื่องตรวจคีย์รูมหรือเป็นเหมือนคล้ายๆที่ปรึกษาแต่ผมไม่ใช้คำว่าที่ปรึกษานะนี่บอกก่อนว่ามันอาจจะคล้ายๆแต่ผมไม่ใช้คำนี้นะครับอันนี้ผมบอกก่อนเพราะว่าผมเป็นผู้ร่วมตรวจสอบนะครับอะไรแนะนำได้ผมแนะนำผู้ร่วมตรวจสอบนะครับอ่าเพราะว่าถ้าเป็นที่ปรึกษาแบบจังๆเลยเนี่ยมันต้องวางตั้งแต่โครงการตั้งแต่ต้นเลยแล้วจนจบนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะไปให้คำปรึกษาตั้งแต่ช่วงแรกก็พอจะได้แต่ว่าเราเรียกว่าเป็นผู้ช่วยแล้วกันในการที่จะให้คำแนะนำนะครับท่านนะครับโอเคคราวนี้เรามาใช้อีกทีหนึ่งนะครับเราก็จะเดี๋ยวมันจะไม่จบนะครับตรงนี้ ภาพรวมงานทำอะไรให้บ้างนะครับพี่ๆที่เป็น CEO ได้เวลาแล้วเมื่อกี้ผมก็ขยายไปเยอะเยอะเยอะไปนิดนึงนะครับได้เวลาแล้วภาพรวมทำอะไรบ้างนะครับภาพรวมหนึ่งร่วมตรวจสอบงานหลังการติดตั้งถ้ากรณีที่เป็นก่อนใช่ป่ะกันนะเดี๋ยวผมก็อธิบายเอาตรงนี้ก่อนอ่าข้อต่อไปตรวจงานภาพรวมร่วมกับทีมผู้ว่าจ้าง อ่าตรวจงานภาพรวมร่วมกับทีมผู้ว่าจ้างคืออะไรก็คืองานโดยรวมๆแต่ไม่ใช่ว่าผมไปวัดคอมมิชชั่นนิ่งวัดลมพูดง่ายๆวัดทุกอย่างเลยวัดพารามิเตอร์วัดข้อมูลวัดค่าไม่ใช่นะครับอันนั้นเป็นหน้าที่ผู้รับเหมาเขาต้องทำอยู่แล้วเทคคอมมิชชั่นนิ่งนะครับวัดข้อมูลวัดไฟฟ้าวัดลมวัดแอร์วัดความเย็นความร้อนความชื้นเขาต้องทำอยู่แล้วแต่ผมมีหน้าที่ไปตรวจภาพรวมอาจจะมีเช็คลิสต์นิดหน่อยไปเช็ค ร่วมกับท่านน่ะดูนิดหน่อยแต่ไม่ใช่ไปวัดเองทำเองหมดนะไม่ใช่นะครับอันนั้นเป็นหน้าที่ผู้รับเหมาผู้ให้บริการนะครับแต่ว่าถ้าท่านจ้างผมเป็นผู้ติดตั้งออกแบบโอเคอันนั้นนะผมทำไม่ได้เป็นออกแบบติดตั้งนะแต่ว่าในสโคปเนี้ยเราแค่ไปร่วมตรวจภาพรวมดูว่าเอ๊ะอะไรหลักๆควรจะทำอะไรทำหรือยังไม่ทำอะไรเรียบร้อยไม่เรียบร้อยต้องมีอะไรบ้างต้องแนะนำเพิ่มแล้วไปหาอ่าดำเนินการขั้นตอนต่อไปต้องทำไงนะครับแล้วก็อ่ะ ต่อไปนะประเมินการทำงานของระบบ Clean Room โดยภาพรวมอ่าแน่นอนตรวจภาพรวมแหละอาจจะเป็นหมายถึงตรวจความเรียบร้อยตรวจอะไรต่างๆแต่ว่าเราก็ต้องมีการประเมินการทำงานของระบบ Clean Room ภาพรวมประเมินผมก็จะดูอะไรก็ต้องไปดูไดอะแกรมดูระบบดูเขาเรียกซีเควนต์นะว่าไอ้ระบบเนี้ยมันสตาร์ทขึ้นมาแล้วมันเดินเครื่องระบบมันแปลกๆไหมหรือว่าโดยรวมๆเนี่ยมันทำงานยังไงจ่ายลมดูดกลับไปกลับมาไม่ได้หมายถึงการวัดค่าโดยตรงนะอาจจะมีผู้รับเหมาวัดดูดนั้นอยู่แล้วเป็นหน้าที่เขาแต่ผมอาจจะบอกไงคุณวัดอันนี้ให้ดูซิทำนู้นทำนี่ซิมันได้หรือเปล่ามันโอเคไหมต่างๆนานานะครับอ่าอันนี้ประเด็นนะแล้วผมก็ดูว่าโดยรวมๆเนี่ยมันน่าจะได้แหละมันโอเคแหละเขาก็ต้องทำเอกสารพูดง่ายๆทำตามคำสั่งผมอะว่าตามคำแนะนำไม่ใช่คำสั่งหรอกทำคำแนะนำผมที่ผมบอกเจ้าของโครงการก็ต้องประสานบอกเขาว่าเอ้ยทำนี้เพิ่มขอนี่นะครับ
อันนี้คือหน้าที่ผมไงนะครับเพราะว่าลูกค้าจ้างผมเข้าไปเนี่ยผมก็ต้องทำหน้าที่ผมถูกไหมให้ลูกค้าได้ประโยชน์นะครับเพราะลูกค้าเสียตังค์จ้างเราแล้วนะครับเราก็ต้องทำหน้าที่เราอย่างเต็มที่และเป็นอิสระเป็นอิสระจากผู้รับเหมาเป็นอิสระจากบริษัทเติร์ดปาร์ตี้บุคคลที่สามนะครับเพราะว่าผมเป็นเหมือนกับคนของลูกค้าพูดง่ายๆผมจะเป็นอิสระต่อสองฝ่ายนี้ในกรณีที่เป็นบริการนี้เท่านั้นนะถ้าผมเป็นผู้ออกแบบติดตั้งอันนั้นผมก็เป็นอีกแบบหนึ่งหน้าที่ผมคนละหน้าที่นะครับเอาตรงนี้ต่อแล้วก็ให้คำแนะนำเพื่อจัดหาผู้ตรวจสอบประสิทธิภาพคีรูมอันนี้ลูกค้าก็สงสัยว่าอ้าวยังไม่ตรวจอีกเหรอพูดต้องเยอะแล้วตรวจก็มีบริการแต่ว่าอันเนี้ยเราไม่ได้ทำหน้าที่ตรวจแต่ถ้าลูกค้าบอกอ้าวคุณกิตโอ้ถูกใจคุณกิตมากเลยตรงไปตรงมาดีแล้วก็อยากให้ทำตรวจด้วยก็แล้วกันเชื่อใจก็เดี๋ยวผมจับทีมเข้าไปตรวจก็มีทีมตรวจแยกนะครับแยกประเด็นนะแต่ว่ากรณีเนี้ยคือผมจะให้คำแนะนำว่าถ้าลูกค้าอ่า จะไปจัดหาบริษัทผู้ตรวจสอบประสิทธิภาพผู้ตรวจสอบประสิทธิภาพคีรูมนะครับควรจะต้องทำอะไรบ้างแล้วผู้ตรวจสอบเขาจะตรวจอะไรประมาณไหนนะครับผมก็จะให้คำแนะนำไงเขาจะต้องรีพอร์ตรายงานอะไรมาบ้างนะครับ1 2 3ผมก็จะมีดูในสแตนดาร์ดมาดูใน SO มาว่าเขาต้องมีอะไรบ้างเวลามาทำรีพอร์ตส่งเราอะไร1 2 3เนี้ยผมก็จะมีข้อมูลอยู่อยู่ในที่ผมแบบเราอยู่ในด้านเนี้ย เราก็จะรู้นะครับแล้วแนะนำลูกค้าว่าเฮ้ยอย่างน้อยต้องมีนี่นะอ่านะครับให้คำแนะนำอื่นๆที่มีประโยชน์กับลูกค้าอะไรต่างๆที่มีประโยชน์ก็ต้องแนะนำลูกค้านั่นเองนะครับแล้วก็ฟรีเนี่ยผมจะมีฟรีตรงนี้อ่านวัดฝุ่นแซมปลิ้ง3 จุดก็คือเก็บวัดแซมปลิ้งก็คือเข้าใจนะฮะเก็บตัวอย่างหรือวัดทดสอบ3 จุดสุ่มวัดนะลูกค้าบอกเอาเมื่อกี้คุณบอกไม่ตรวจ ผมไม่ได้ทำหน้าที่เป็นอินเป็นCPT หรือบริษัทบุคคลที่สามมาตรวจแต่ผมมีเครื่องมือวัดเหมือนกันผมจะวัดให้ลูกค้าฟรีในบริการเนี้ยลูกค้าจะได้ดูก่อนเลยว่าเนี่ยผมวัดให้เลยนะครับหรือลูกค้าจะยังไปตรวจตอนไหนไม่ทราบจ้างบุคคลที่สามมาตอนไหนไม่รู้แต่ผมมาสุ่มให้ลูกค้าเบื้องต้นฟังดีๆนะครับเบื้องต้นนะคำว่าเบื้องต้นไม่ได้แปลว่าเอ้ยคุณทำไมไม่ทำเหมือนคินรูม performance test เลยเขาตรวจกัน20 จุด30 จุด ผมก็บอกว่าผมตรวจสุ่มไม่ได้บอกว่าตรวจตามสแตนดาร์ดเลยเพราะหน้าที่อันเนี้ยผมเป็นคนที่เข้ามาช่วยตรวจนะครับงานร่วมกับลูกค้าผมก็เลยเหมือนกับว่ามีเครื่องมืออยู่แล้วไหนๆก็มีแล้วก็ตรวจให้ลูกค้านิดหน่อยแล้วกันแถมเข้าใจไหมแถมนะครับเพราะฉะนั้นผมจะถือว่าตรงนี้เป็นหลักฐานนะว่าผมบอกแล้วนะว่าผมแซมปิ้งให้เฉยๆไม่ได้ตรวจเต็มระบบงั้น แปลว่าลูกค้าต้องไปจ้างเองไปอะไรเองนะครับตามลักษณะงานอยู่แล้วซึ่งในคอนแทรคสัญญาเราจะอธิบายอีกทีนะครับอ่ะเวลาใกล้จะหมดแล้วเวลาผ่านไป1 ชั่วโมงผมจะขอแบบไวๆหน่อยแล้วกันทีนี้อ่าขออนุญาตไวขึ้นนะมันก็ค้างๆหน่อยนะอ่า ทีนี้มาถึงตรงนี้เนี่ยนะครับทำไมต้องเลือกเราไปช่วยขายของหน่อยแล้วกันขอขายของหน่อยแล้วกันนะครับถึงตรงนี้ละอ่าทำไมต้องเลือกเราไปช่วยแน่นอนนะครับ1คือเราคือผู้ให้บริการด้านออกแบบและติดตั้งคีลูมระบบปรับอากาศระบายอากาศควบคุมความชื้นนะครับประสบการณ์ก็ประมาณสัก15 ปีบวกละนะครับนี่เป็นข้อแรกเลยเพราะว่าอะไร แน่นอนว่างานเนี้ยลูกค้าอาจจะมีคนไปติดตั้งไปออกแบบไปสร้างมาแล้วคิดรูมแต่ว่าเราเป็นผู้ตรวจแต่เราเป็นผู้ออกแบบผู้ติดตั้งระบบพวกเนี้ยลูกค้าว่าเราจะมีความรู้ในการไปตรวจไหมแน่นอนมันก็ต้องมีความรู้พอสมควรแหละไม่รู้ว่ามันจะได้ A บวก3 ทีไหมแต่มันต้องมีแหละนะก็ทำด้านนี้อยู่ยังไงอย่างน้อยก็ต้องมีแหละนะครับถึงสร้างขายได้ขายงานได้ติดตั้งได้ถูกไหมข้อ 1นะข้อ 2 เอ่อเราคือศูนย์อบรมนะครับด้าน SVAC เนี่ยหรือด้านปรับอากาศระบายอากาศความชื้นเนี่ยสำหรับคีรูมโดยเฉพาะและด้านคีรูมด้วยที่มีเปิดไม่กี่แห่งในประเทศอันนี้บอกได้เลยนะครับอ่าถ้าบอกว่าออกแบบวางคอนเซปต์สร้างด้วยเนี่ยผมว่าแทบจะที่เดียวในประเทศไทยนะที่เปิดอันนี้กล้าบอกเลยนะครับแต่ว่าถ้าเอาแบบบางแง่มุมไอ้เครื่องมือใช้ยังไงการตรวจวัดเบื้องต้นมีเครื่องมืออะไรบ้างอย่างเงี้ยหรืออุตสาหกรรมด้านยามันมีข้อกำหนดอะไรอย่างเงี้ยคือมันอาจจะมีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยที่เขาเคยจัดเคยอะไรเนี่ยอยู่เหมือนกันเพราะนี่ประเทศทั้งประเทศนะแต่ว่าถ้าเอาว่าเอ้ยวางคอนเซ็ปต์ยังไงอะไรต่างๆเนี่ยผมว่ามีมีมีไทยคีรูมนี่แหละนะครับที่ทำมานะครับเออแล้วก็เราเป็นวิศวกรและผู้ให้บริการอิสระที่เข้าไปร่วมตรวจสอบซึ่งทำหน้าที่ตรงเนี้ยนะครับท่านก็จะประหยัดเวลาดีกว่าที่จ้างบริษัทอ่าเรียกว่าบริษัทแบบ
วิศวกรที่ปรึกษาไปเลยอ่ะแล้วมีหลายๆคนอ่ะมันดีครับแต่ว่าถ้างานเล็กๆอ่ะก็ลองดูเอาแล้วกันว่าเราจะใช้งบเท่าไหร่นะครับถ้างานเรามูลค่ามากก็ต้องไปจ้างพี่ๆเขานะครับที่เป็นวิศวกรเป็นทีมใหญ่นะครับผมก็สนับสนุนนะวิชาชีพเดียวกันนะครับเราไม่ discredit ใครนะครับคือเราก็ต้องไปจ้างระดับนั้นแหละดีแล้วแต่ว่าถ้าเกิดงานไม่ใหญ่งาน3 ล้าน5 ล้านไม่ถึง10 ล้านอะไรเงี้ยอย่างที่บอกว่าเราไม่ได้ด้อยค่างานเพียงแต่ว่างานแบบเนี้ยเราจะไปจ้างบริษัทแบบนั้นมาเนี่ยมันก็ไม่คุ้มถูกไหมงานแบบสเกลแบบ5 ล้าน10 ล้าน20 ล้านเนี่ยส่วนใหญ่เป็นงานเทิร์นคีงานเทิร์นคีผมบอกไปในหลายวาระในหลายๆตอนแล้วว่างานเทิร์นคีคืองานที่ออกแบบจัดซื้อจัดหาอุปกรณ์และสร้างเบ็ดเสร็จทดสอบนะครับสัญญาเดียวแต่อาจจะไม่เกี่ยวกับ third party นะแต่ต้องทดสอบระดับหนึ่งว่าเราทำเสร็จแล้วนะครับเรียบร้อยดีอันเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นงานเทิร์นคีเนี่ยเราก็อาจจะอ่าหาผู้เชี่ยวชาญมาไม่ต้องทีมใหญ่ก็ได้เพราะว่าถ้าเป็นเทิร์นคีแล้วเป็น100 ล้านอ่ะโอเคหรือแบบ60-70 ล้านขึ้นแล้วท่านดูว่าเสี่ยงอ่ะมันก็ต้องมีบริษัทที่ปรึกษาแหละแต่ว่าถ้าเกิดงานไม่เกิน10 ล้านหรือเต็มที่20เนี่ยแล้วท่านเทิร์นคีมาเนี่ยอ่ะมันก็อาจจะแบบเฮ้ยลองมองเป็นออปชันไหมว่าเอาผู้เชี่ยวชาญที่มีความรู้เนี่ยไปมีสักคนหนึ่งที่เอ่อตึงๆหน่อยอ่ะก็น่าจะแบบเอาอยู่อะไรแบบเนี้ยนะงานก็น่าจะดีกว่าไม่มีใครช่วยตรวจเลยนะครับอ่ะเรามีประสบการณ์เรามีบริการเสริมหากท่านต้องการคือการทดสอบประสิทธิภาพนี่ผมบอกไปแล้วนะการทดสอบประสิทธิภาพก็มีเดี๋ยวเราจะจัดทีมไปต่างหากถ้าท่านต้องการเข้าใจไหมครับท่านอาจจะให้ผมมีที่ปรึกษาไหมหรือเปล่าไม่ทราบนะครับท่านบอกอ่าต้องการให้ไปทดสอบประสิทธิภาพคีรูมอย่างเดียวอาจารย์กฤษคุณกฤษไปทดสอบอย่างเดียวทำไหมทำครับเดี๋ยวผมจัดคนเข้าไปเลยทดสอบอย่างเดียวก็ทำนะครับอ่าแล้วไปอีกอันหนึ่งหรือลูกค้าเนี่ยอยากให้เราออกแบบติดตั้งนะครับอ่าไม่ต้องเป็นที่ปรึกษาหรอกคุณกิตพูดดีถูกใจดูแล้วน่าจะเป็นแบบไม่อ่าไม่มามีปัญหากับลูกค้าหรอกคงตั้งใจทำงานตามหลักวิชาอย่างเต็มที่แน่นอนครับผมตั้งใจทำงานตามหลักวิชาแบบเต็มที่อยู่แล้วนะครับทุกงานนะครับเพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าจะจ้างไปออกแบบไปสร้างก็ก็ยิ่งยินดีแล้วก็ขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับสำหรับพี่ๆโรงงานอุตสาหกรรมทุกท่านเลยไม่ว่าจะเป็นเจ้าของหรือว่าเป็นผู้ที่อยู่ในองค์กรหน่วยงานเนี่ยผมขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับยินดีเลยนะครับ แล้วก็เราเป็นวิศวกรวิชาชีพระดับ professional engineer license นะครับนั่นแปลว่าเป็นระดับ advanced นั่นเองนะครับเป็นระดับเชี่ยวชาญเพราะฉะนั้นไอการเป็น professional engineer license เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะไม่ได้ตอบโจทย์ทั้งหมดได้ว่าโอ้โหท่านมีความรู้ด้านคินรูมเก่งมากเลยด้านควบคุมความชื้นนู่นนี่นั่นแต่ว่ามันควบคู่กันนึกออกไหมคินรูมมันเป็นงานเฉพาะทางไม่ได้เป็นงานเครื่องกลแบบแบบทุกคนต้องรู้หมดไม่ใช่ มันเป็นงานเฉพาะทางที่เหมือนแพทย์เฉพาะทางนะครับว่าคุณอาจจะเป็นเครื่องกลคุณเหมือนเรียนหมอมาอ่าอ่าจบมาแล้วเบื้องต้นแล้วมาต่อเฉพาะทางอีก3 ปี5 ปีหรือ2 รอบก็ว่าไปอันนี้ก็เหมือนกันผมก็เป็นเครื่องกลที่มีความเฉพาะทางอัพขึ้นมาอีกครั้ง2 ครั้งอ่ะอย่างต่ำนะอย่างน้อยเพราะว่ามันมีวิชาชีพอื่นด้วยไม่ใช่เฉพาะเครื่องกลมันมีไม่ใช่วิชาชีพมันมีด้านอื่นด้วยนะครับวิศวกรรมด้านอื่นๆด้วยที่เราต้องรู้มากกว่าเครื่องกลนะครับที่เราทำงานได้ตรงนี้โอเคนี่คือข้อดีถ้าท่านเลือกเรานะครับอ่ะประโยชน์เอาแบบไวๆนะเวลาหมดแล้วนะครับประโยชน์เพิ่มความมั่นใจในการเอ่อตรวจรับงานติดตั้งนะครับคีย์รูมลดความเสี่ยงที่จะส่งผลต่อคุณภาพสินค้านะครับของท่านเองถูกไหมเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราผลิตยาผลิตอาหารผลิตอิเล็กทรอนิกส์ผลิตอะไรเราก็ผลิตยังไงก็ได้ถูกไหมสภาพแวดล้อมทำไมเราต้องควบคุมทำไมเราต้องลงทุนสร้างคีย์รูมแพงๆเพราะว่าเราต้องการสินค้าที่ควบคุมคุณภาพได้นั่นเองถูกไหมครับเรารู้อยู่แล้วข้อนี้ประหยัดค่าใช้จ่ายกว่าการว่าจ้างทีมงานใหญ่นะครับฟรีวัดฝุ่น3 จุดนี่เครื่องมือวัดเราเนี่ยคือเครื่อง particle counter เนี่ยมาตรฐานการผลิตเครื่องมือตัวนี้นะครับไม่ใช่ว่าเราซื้อมาจากไหนก็ได้นะเครื่องมือเราเนี่ยเป็นเครื่องมือที่ผู้ผลิตเนี่ยได้การรับการรับรองโฟโรตาม ISO 14644-3ที่ว่าด้วยการ test method และเครื่องมือวัด instrument เนี่ย instrumentation เนี่ยนะครับผ่านนั่นเองและมีการสอบเทียบก่อนอายุไม่เกิน1 ปีที่จะเอาเข้าไปใช้ตามตามสแตนดาร์ดการสอบเทียบทั่วไป calibration 1 ปีภายใต้ ISO 17025นะครับเอ้ยนี่เครื่องมือวัดฟรีนะอันนี้คือฟรีนะแต่ตอนเอาจริงเนี่ยลูกค้าต้องจ้าง third party นะครับ
ต้องจ้างเขาวัดเต็มระบบอ่ะแต่ว่าอันนี้ผมวัดให้บางส่วนแซมปิ้งบางเรื่องนะครับอ่ะท่านได้ประโยชน์ตรงมีผู้ที่มีความรู้ประสบการณ์ในการออกแบบและการสร้างคอยแนะนำนะครับไม่ใช่ว่าผมไปวันสองวันแล้วผมก็จบเลยผมก็อาจจะกิ้งกังได้บ้างอะไรได้บ้างถูกไหมเออแต่ไหนลูกค้าก็ให้โอกาสผมแล้วผมก็มีเขาเรียกว่าเซอร์วิสมายแล้วก็มีการแบบเพิ่มเติมให้ลูกค้าหน่อยไม่ได้แบบโอ้ย ไปสมมุติว่าลิมิตไว้2 ถึง 3 ครั้งแล้วก็ไม่คุยกันเลยไม่ใช่ก็คุยกันได้อะไรได้อยู่ในตามความเหมาะสมแหละนะครับเพื่อให้ลูกค้าที่เรียกว่าจบภารกิจลูกค้าได้นะครับแฮปปี้ทุกฝ่ายนะครับข้างล่างก็อ่านด้วยนะครับเพื่อประโยชน์ของทุกคนคือไม่รวมขอบเขตการทดสอบประสิทธิภาพคีย์รูมนะไอ้ที่กำลังพูดนะครับท่านลองไล่ดูในวิดีโอแล้วกันนะครับการเทสคอมมิชชั่นนิ่งเทสรันระบบเก็บค่าละเอียดทุกอย่างเนี่ยเป็นหน้าที่ผู้รับเหมาผู้ให้บริการติดตั้งนะครับผมเขียนไปแล้วเนี่ย นะครับไม่ใช่หน้าที่ของบริการตรงนี้นะครับถ้าท่านต้องการให้ทำอะไรเพิ่มนอกเหนือจากบริการที่ผมได้บอกคือ Clean Room Auditor Part Time เนี่ยถ้านะครับบริการตรวจสอบนะครับบริการร่วมตรวจสอบนะครับความเรียบร้อย Clean Roomเนี่ยแบบ Part Time เนี่ยถ้านอกเหนือจากไอ้ตรงที่ผมระบุอ่ะนะครับต้องมีการพูดคุยเพิ่มและเสนอราคาแยกออกไปนะครับส่วนว่าเอ้ยทำหลายอย่างเดี๋ยว พิเศษให้ได้ไหมก็ต้องดูว่าจ้างกี่อย่างอะไรขอยังไม่คุยราคาไปถ้าชอบเนี่ยถ้าชอบอ่าเรื่องข้อมูลเรื่องวิธีการคิดวิธีการทำงานนะครับก็ค่อยไปคุยกันเพิ่มเติมอย่าเพิ่งคุยเรื่องราคากันขอให้ชอบของก่อนนะครับชอบสินค้าชอบบริการก่อนราคาค่อยว่ากันไม่ใช่ประเด็นหรอกเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยมันไม่มีถูกมีแพงมันอยู่ที่เราทำลงเงินไปแล้วจ่ายไปแล้วได้อะไรบ้างทำไปเพื่ออะไรอ่าวันนี้เราธุรกิจนิดนึงนะ ทุกวันอาจจะเอนจิเนียร์มากกึกวันนี้ก็เอนจิเนียร์เหมือนเดิมแต่ว่าเราก็จะมีมิติอื่นๆเนี่ยสอดแทรกตลอดนะครับเหมือนเดิมเราแหละนะครับเราก็ให้ข้อมูลที่เอ่อยืดหยุ่นต่อวงภาพกว้างหน่อยหนึ่งนะครับหลายๆฝ่ายหลายๆคนที่เกี่ยวข้องนะครับอ่ะโอเควันนี้ผมไม่รู้ว่ามีคนดูกี่คนอะไรผมรู้สึกว่ามันเงียบกว่าครั้งที่แล้วนะครั้งที่แล้วเนี่ยจะมีคนรันอยู่ในจอเนี่ย6-7 คน5-6 คน6-7 คนตลอดเวลาเลยอันเนี้ยมันเหมือนกับไม่มีคนดูเลย แต่ไม่เป็นไรครับอ่ะก็ทิ้งท้ายไว้ประมาณนี้ ผมสรุปตรงนี้นะเผื่อท่านใดที่ยังไม่ได้ฟังคลิปอื่นๆหรือข้อมูลที่อื่นแล้วก็จะงงว่าเอ๊ะผมมีบริการแค่นี้เหรอสรุปใหม่นะครับอ่าผมเนี่ยนะครับเพจไทยคีรูมเนี่ยนะครับบริการที่พูดถึงเนี่ยตรงนี้แหละอันหนึ่งอ่าที่จะเข้าร่วมตรวจสอบก็ดีหรือไปออกแบบสร้างคีรูมให้ท่านนะครับหรืออ่า จัดหาทีมทดสอบประสิทธิภาพ Clean Room นะครับท่านฟังเอานะ3 อย่างเนี้ยแล้วก็ยังมีบริการ in-house training นะครับ in-house training อันเนี้ยอยู่ในเพจเราจะเห็นอยู่แล้วว่าเออไทย Clean Room เนี่ยเป็นเพจที่ให้บริการฝึกอบรม in-house training ให้ลูกค้าด้าน Clean Room ด้าน HVAC ปรับอากาศระบายอากาศตรงเนี้ยแหละนะครับพี่ๆท่านใดที่แบบเอ้ย อาจารย์กิจอยากให้เข้ามาให้คำแนะนำหน่อยไอตัวออปชันร่วมตรวจสอบนี่แหละนะครับแต่ว่าก็อยากได้ความรู้มากกว่าแค่ให้เข้าไปตรวจเฉยๆเพราะว่าคงไม่ได้คุยอะไรกันได้มากเพราะว่าผมก็จะทำหน้าที่ตรวจแล้วก็แนะนำบางส่วนเนาะคงไปคงไปเทรนนิ่งอะไรหมดไม่ได้ถูกไหมครับเวลามันจำกัดเพราะฉะนั้นท่านก็อาจจะแบบว่างั้นอ่าเดี๋ยวเป็นออปชันได้ไหมเดี๋ยวจ้างมาเทรนสักวันหนึ่งจะได้ข้อมูลพื้นฐานก็ยังไม่ต้องพูดถึงงานท่านผมก็จะเหมือนเทรนนิ่งปกติไปก่อน1 วันนะครับอ่าไอ้ตัวเนี้ยเราก็จะคิดค่าเรียกว่าการฝึกอบรมอยู่แล้วเราก็มีเรทราคาของเราอยู่แล้วซึ่งในเพจก็มีท่านก็ดูได้อยู่แล้วแบบ1 วันนะครับแล้วบวกกับบริการที่เป็นตัวเนี้ยนะครับที่กำลังคุยกันวันเนี้ยในไลน์เนี่ยว่าเป็นผู้ช่วยร่วมตรวจสอบก็รวมกัน2 อันปุ๊บก็จะดูราคาที่กระชับขึ้นมาให้ได้นะครับ กระชับให้ได้อย่าเพิ่งคิดว่าแพงว่าถูกครับดูว่าทำไปแล้วคุ้มกับภารกิจหรือเปล่าคุ้มกับความการลงทุนคุ้มค่าหรือเปล่ากับสิ่งที่ใส่เข้าไปตรงนี้ก่อนนะครับถ้าบอกไปเลขเป็นตัวเลขเลยเท่านี้หมื่นเท่านั้นแสนผมว่ามันไม่รู้จะเทียบกับอะไรต้องเทียบกับสิ่งที่เราได้รับกลับมานะครับว่าคุ้มไหมนะครับอ่าโอเคงั้นวันนี้ผมขออ่าปิดไลฟ์ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ อ่าเพื่อนๆที่อยู่ทาง YouTube นะครับก็สามารถนะครับเมื่อกี้เห็นแวบเข้ามา2 คนเข้าไปดูทางFacebook
ยทีรูมได้นะครับเข้าไปดูใน Facebook ไทยทีรูมได้นะครับท่านก็จะเห็นสกรีนหน้าจอนะครับด้วยว่าผมพูดข้อมูลเนื้อหาอะไรบ้างนะครับโอเคนะครับส่วนช่องทางอื่น Facebook ก็โอเควันนี้ก็ผมก็จะปิดไลฟ์แค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวโอกาสหน้าถ้ามีท็อปิกมีหัวข้ออะไรดีๆก็เดี๋ยวจะหาโอกาสมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันอีกทีนึงนะครับโอเคงั้นวันนี้ผมปิดไทยคีรูมขอลาทุกท่านไปก่อนฝันดีราตรีสวัสดิ์แล้วก็เฮงๆรวยๆกันทุกท่านนะครับสวัสดีครับ